วัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้เรามากันที่พี่กุ๊กอีกเหมือนเคยครับถ้าใครย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆพี่กุ๊กก็จะเป็นพี่ที่เขาทำเกียร์ซิ่งนั่นเองครับเกียร์พวกโปรเอสเกียร์รีโวอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องเกียร์ครับวันนี้จะมาตามโปรเจกต์ที่เดี๋ยวจะมีงานเกิดขึ้นครับเดี๋ยวจะมีงาน Bangkok Hot Rod ซึ่งจะจัดในช่วงแบบเดือนนี้นี่แหละผมอาจจะมีแบบไปทัวร์ตามสำนักที่กำลังปั้นโปรเจกต์รถเพื่อจะไปลุยงาน Bangkok Hot Rod เนี่ยสักนิดสักหน่อยเท่าที่เราพอจะไปได้แล้วกันวันนี้พี่กุ๊กแกชวนมาเพราะว่ากำลังจะปั้นโปรเจกต์รถไปขึ้นฮอเหมือนกันครับครั้งที่แล้วเมื่องานที่แล้วเนี่ยเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยพี่กุ๊กแกก็ได้ที่1ของรุ่นโรลไรเดอร์ในรถโรลไรเดอร์ของแกรถอินพาร่าแกที่แบบสวยมากๆตอนนี้แกกำลังปั้นอีก1คันน่าจะเป็น L200 มั้งแต่ผมไม่แน่ใจว่าแกจะทำเป็นฟิลโรลไรเดอร์หรือเปล่านะครับซึ่งวันนี้แกได้ชวนพี่เสือนะครับมิสเตอร์พินแมนมาเพ้นให้เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปชมโปรเจกต์นี้กันนะครับอาจารย์เสือเขากำลังลุยงานอยู่พอดีเร่งฮอตลอดเหมือนเวลาเหลือเยอะนะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วแป๊บจัดนะมาเจอพี่กุ๊กอีกแล้วสวัสดีครับครับสวัสดีครับโปรเจกต์อะไรแล้วพี่อันนี้เป็นมินิทักครับปีนี้เป็นมินิทักใช่แล้วก็รถเมกันก็ยังไม่ได้อัพอะไรเพิ่มครับยังเอาทรงเดิมไปก่อนครับก็ออกท่าเดิมไปก่อนใช่คิดว่าท่าเดิมก็ยังพอได้อยู่นะจริงๆคันนั้นมันแทบจะลงตัวของมันแล้วคอมพลีทอยู่แล้วอะถามว่ามีอะไรขยับไหมก็ยังมีอยู่นะยังอยากขยับอยู่แต่พอดีมาทำคันนี้ก่อนจากที่เมื่อกี้ฟังพี่คุยนี่เบียดมากเลยนะเบียดครับสุดๆอ่ะนี่ก็ตี 3 ตี 4มา3-4 วันแล้ว ทำไมปีนี้มาเป็นฟิลมินิทรัคอะพี่ก็คือทีแรกก็คิดว่าจะทำรถเมกันเหมือนกันแต่ทีนี้มันเยอะกว่าทำเยอะกว่าหมายถึงใช้เวลาเยอะกว่าหรือต้องขั้นตอนในการทำเยอะกว่าขั้นตอนในการทำมันเยอะกว่าแล้วเดี๋ยวไม่ทันใช่ก็เลยแล้วก็บะเนี่ยพวกอะไรหรือว่า ถ้ามันฉุกเฉินอะไรเงี้ยมันยังหาของง่ายโอเคคือถ้ารถอเมริกันถ้าผิดพลาดอะไรกลายเป็นว่าสั่งของนานต้องรอใช่แล้วรถแบบยิ่งปีลึกเงี้ยพวกอะไรพวกอะไรเงี้ยมันก็จะสั่งยากบางอย่างมันต้องออเดอร์รอก็ต้องมี3 เดือนแล้วกว่าจะส่งไปอีกมันจะขยับหนีไปเรื่อยแล้วถ้าเกิดของชิ้นไหนเนี่ยถ้ามันขาดในช่วงท้ายเนี่ยมันลำบากเลยนะอย่างรถพวกนี้เหลือเวลา10 วัน15 วันยังพอหาวิธีเร่งได้แต่พวกนั้นยากเลย ถ้ามีกำหนดเหลือแค่15 วันเนี่ยถ้าของขาดตัวอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยจบเลยต่อให้มีของในสต็อกส่งมาเครื่องก็แบบเบียดเฉียดฉิวประกอบแทบไม่ทันก็เลยว่าต้องแบบนี้ก่อนและอย่างนึงในกลุ่มที่รู้จักกันหลังจากที่เจอกันในงานมูนไอคิดว่ากระแสกำลังมาใช่ครับคือมันมานานแล้วแหละแล้วก็เราทำอันนี้ก็คิดว่าคงไม่น่าจะไม่น่ามีเหมือนใครแน่นอนจริงๆนี่เริ่มโปรเจกต์เนี่ยเดือนไหนเนี่ยพี่รถคันนี้นะ6 เดือนกับการทำตั้งแต่รถเป็นซากเลยนี่เอามาเป็นซากเลยใช่ไหมใช่อันนี้สารนั้นต้นคือรุ่นอะไรพี่มิตซู L200 ครับแล้วทำไมเลือก L200 อ่ะพี่คือมันไม่เหมือนคนอื่นไงมันไม่มีคนทำมันน้อยเพราะว่าตอนนี้ถ้าส่วนใหญ่หลักๆมันจะไปทางไมตี้ TFR อยู่ประมาณนี้ Big M ก็พอมีปะปายอินสปายหลายๆอย่างมันก็หายากนะจากนอกจากอะไรเงี้ยที่ว่าจะทำกันแบบเต็มอย่างเงี้ยเราก็เลยขอทำอันนี้ดีกว่าอย่าง TFR เราก็เคยทำมาแล้วBig M เราก็เคยทำแล้วมันคือนานแล้วนะตอนที่เราเล่นตอนแรกๆอะไรประมาณนี้เราคิดว่าไอ้พวกนั้นมันง่ายเกินไปเราก็เลยเอาอะไรที่เราแบบว่ายังไม่เคยเล่นดีกว่ายังไม่เคยเล่นว่ามันจะทำแล้วมันก็บวกกับว่าคนอื่นเขาก็เล่นกันน้อยก็เลยเอานี้ดีกว่าจะเป็นแนวกลิ่นอายโรลไรเดอร์ไหมพี่แต่โรลไรเดอร์ก็ไม่เชิงครับคือยังไงมันก็ต้องมีนิทักอยู่แล้วสไตล์ที่เราทำเนี่ยเราอยากให้มันแตกต่างจากคนอื่นไอความว่าถ้าจะโรลไรเดอร์ไปเลยเนี่ยคนบ้านเรามันก็ยังเข้าไม่ถึงด้วยทรงรถด้วยอะไรอย่างมันก็จะไม่ได้โรลไรเดอร์ขนาดนั้นแต่ว่าช่วงล่างอะไรเนี่ยมันเป็นไฮดรอลิกไม่ใช่ถุงลมแบบพี่คันนี้ไม่ใช่ครับนี่ให้พี่เสือเขามาเพ้นใช่ครับถ้ากำลังวุ่นเดี๋ยวค่อยคุยกับเขาอันนี้ทำบอดี้มาแล้วทำสีมาแล้วใช่ไหมพี่ทำสีมาแล้วยังไม่ได้เคลือบอันนี้รอเขียนพินก่อนก็มีส่วนที่คัสซีที่ทำไปแล้วคัสซีทำไปแล้วคัสซีก็เขียนพินไปบ้างแล้วใช่เคลือบเรียบร้อยแล้วเอาจริงมันเห็นไหมถ้าพูดถึง
ที่ ที่ แบ แบบ บ สีขาวเงี้ยเหรอ ที่เราพินไปอย่างเงี้ยถ้าแบบอยู่ใน นะ คัสซีเห็น เพ อ ราะ ยู่ ว่า ใช่ไหม รถเดี๋ยวขึ้นสแตนแล้วมีกระจกส่องอยู่ข้างล่าง อ๋อโอเค มีไฟมีอะไรเงี้ย ที่เหลือพี่ก็ชุบหมด ใช่ทุกชิ้นทุกชิ้นน็อตทุกตัวน็อตเป็นน็อต CNC อ่า น็อตสแตนเลสอะไรประมาณเนี้ยเขาก็สุดกว่าไอ้คันรถเมกันอีกนะ เหรอเอาเต็มจัดเต็มกว่า ใช่ไอ้รถเมกันเนี่ยด้วยน็อตด้วยหลายอย่างอะที่ด้วยความเป็นน็อตเบอร์หุ่นไง จะไปหาน็อตแต่งน็อตซิ่งอะไรเงี้ย อ๋อ มันไม่มี มันยาก แต่เงี้ย กว่า คือมันหาน็อตมันหาง่ายไอ้พวกนั้นถ้าเกิดจะทำคือเราต้องสั่งผลิตสั่งสร้างวุ่นวายกว่าเยอะ ใช่ถามว่ามีเวลาทำไหมมันต้องมีเวลากับมันทำได้ แต่อันนี่คือด้วยความที่เป็นน็อตเบอร์มิลมันก็หาซื้อได้ทั่วไปน็อตมอไซค์ยังใส่ได้เลย มันก็แต่ว่าหาง่ายจริงแต่ว่ารวมๆกันแล้วก็หลายตังค์ ใช่ ใช่ไหมมันหาง่ายเดี๋ยวรวมแล้วก็หลายตังค์ก็ต้องโดนค่าสีคัสซีด้วยดิพี่ ใช่ ถ้าอย่างเงี้ย ใช่ เพราะนี่พี่ทำสีคัสซีใหม่หมดเลย แต่สียังคงเป็นเอกลักษณ์เป็น สีบอล สีบอล ใช่ จะได้ คือ รู้ ถ้ามันเป็นสีสดๆเนี้ยคนอื่นเขาก็ทำกัน อ่า สีแดงสีเขียวสีเหลืองอะไรพวกนั้นมันก็ อ่า ทั่วไปคือรถพวกนั้นมันก็จะดูเด่นด้วยตัว ด้วยสี ของมันแล้ว ทีนี้รถเรามันสีจืดๆสีพื้นๆไงไหมเราก็เลยให้มันมีลายหน่อยกลิ่นไอของโรยเดอร์เข้าไปด้วย ก็ให้ แต่จริงๆ เดมินเข้าไป ถ้ามันมีเวลานะ ลายมันจะยิ่งกว่านี้อีกนะ นี่ขยับลดลงไปเรื่อยลดลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยเพื่อให้มันทันนะ คนเพ้นหัวเราะเลยอะ คนเพ้นหัวเราะเลยอะแสดงว่าตอนแรกคือจะอลังการกว่านี้ แต่เวลาไม่ทัน ใช่ก็คุยกับเสือว่าไอ้ลายที่เราทำแม้แต่ตัวเสือเองยังบอกว่าในบ้านเราไม่มีใครทำแน่นอน เราก็อยากทำแต่ทีเนี้ยด้วยเวลาที่มันบีบก็เลยทำไม่ได้ก็เลยบอกให้เสือเอาลดเหลือแค่นี้ไปก่อน คือมีก็ดีกว่าไม่มีเพราะด้วยความที่มันสีมันจืดพอบอลไปมันพี่กลัวว่ามันจืดเกินใช่ไหม เราเห็นแล้วจากคันเมกันมาว่าทีแรกเราก็ดูว่าอยากจะได้ลายเยอะแต่ทีเนี้ยพอเยอะแล้วมันเขินมันดูตลกมันดูลิเกเกินไปจริงๆก็โรยเดอร์มันต้องลิเกนะแต่เราก็แหมรับไม่ได้นะ ชอบแบบคลีนแต่มีอะไรนิดนึง ใช่ถ้าไอ้ลายพึบพับอย่างนั้นโอเคมันดูเด่นดูเท่จริงนะมันดูสวยจริงแต่เวลาเราตอนนั้นเราคิดว่าเราคงจะต้องขับมันด้วยอะไรมันด้วยอะไรประมาณนี้ขับไปบางทีมันก็เขินลายเยอะๆนี่มันตลกกับรถคนอื่นทั่วไปก็เลยไม่กล้าทำก็เลยเอาแบบคีนดีกว่าอันนี้ก็คล้ายๆกัน อันนี้ดูจะเยอะกว่านะอันนี้จะเยอะกว่าใช่ไหมดูจะเยอะกว่า อันนี้เหมือน ที่สีลายเลยมันสดกว่า คือวันนี้พี่เสือต้องทำหัวเก๋งให้เสร็จใช่ไหมประมาณนั้นโอ้โห เสร็จแล้วก็เพื่อจะถ้าพูดถึงถ้ามันจบพรุ่งนี้เย็นๆก็ส่งไปเพื่อจะเคลือบใช่แล้วเคลือบก็ต้องรอแห้งรออีก2 วันเพื่อจะขัดเวลาจะขยับไปเรื่อยแต่ทีนี้ว่าเดี๋ยวพวกเครื่องเราก็เตรียมไว้จะถามเลยพี่เลือกเครื่องอะไรเครื่องเนี่ยถ้าเครื่องก็ไม่เหมือน โอ้โห ใครแล้ว ทำไมเลือกเครื่องให้กันอ่ะเรามีอยู่แล้วไงส่วนใหญ่เราจะทำอะไรที่เรามีอยู่แล้วอยู่ในธีมที่ว่าเรามีของอยู่แล้วใช่อย่างรถเนี่ยก็เป็นรถของรุ่นพี่นะเดิมทีเป็นรถเซอร์กิตมาเมื่อก่อนเมื่อในรุ่นซูเปอร์ปิกอัพรายการซูเปอร์คาร์โหแล้วกี่ปีที่แล้วใช่โอ้20แบบมีแน่นอนถ้าใช้ L200ใช่ขายไปให้เด็กรุ่นน้องก็ไปถามหาซื้อมาอะไรมาเนี่ยเพื่อจะมาทำเนี่ยก็คือบอดี้อะไรก็เป็นมีอยู่แล้วใช่แต่นี่พี่ก็ต้องทำการโป๊ปิดใหม่หมดเลยใช่ไหมเรียกว่าโป๊ดีกว่าตีใหม่เลยป่ะครับเบิกแทบหมดเหลือแค่ตรงหลังคา เหลือแค่ตรงเสาหลังคาเบิกหมายถึงว่ามันมีเบิกพวกโครงเหล็กด้วยเหรอใช่ใช่เพราะมันผุเราไม่ต้องตีใหม่เลยใช่เพราะถ้าเกิดตีมันใช้เวลานานกว่าและอีกอย่างนะรูปทรงหลายอย่างเลยมันก็จะไม่เป๊ะโรงงานผลิตก็อยู่บ้านเราเนี่ยแหละอ๋อเหรอไอ้พวกแล้วพวกนี้เราก็ต้องโป๊ดิใช่ไหมพี่ไอ้พวกนี้ด้วยความที่เครื่องมันใหญ่เราก็ต้องคว้านออกเนี่ยจานจ่ายก็ไม่อยู่ตรงนี้แล้วซุ้มเกียร์โมงเกียร์อะไรเนี่ยอยู่ติดตรงนี้หมดเลยเดิมทีเนี้ยมันจะเป็นแผงจิ้งหรีดปิดตรงนี้มีการปัดน้ำฝนนี่แล้วชุดปัดน้ำฝนจะอยู่ข้างในเราผ่าช่องนี้ออกเพราะเราไม่ใช้อยู่แล้วไอ้ที่ปัดน้ำฝนกระปุกเบรกก็จะมาอยู่ข้างในนี้มาหลบตรงนี้อยู่ในช่องตรงนี้ข้างในนี้ก็จะโล่งๆเนียบๆเลยใช่เดี๋ยวพอเวลามีเครื่องมีอะไรมาแล้วมันแน่นไปหมดเลยนะพอเครื่องมันใหญ่ใช่ไหมพี่ใช่แล้วตอนแรกผมคิดว่าพี่จะยังใช้เครื่องเป็นพวก CD56 อะไรอย่างนั้นไม่ใช่ไหมอันนี้มันเป็นเครื่องอะไรอะพี่เครื่องเชฟ350ตัวนี้กี่ซีซีครับเนี่ย5,700แต่นี้ก็บิวมาแล้วนี่คือบิวเพื่องานนี้หรือว่าจริงๆทำไว้อยู่แล้วจริงๆทำไว้อยู่แล้วจริงๆว่าจะไว้ใส่รถเมกันอีกคันหนึ่งแต่พอดีว่าไอ้รถเมกันยังไม่ได้ทำเพราะว่าถ้าทำรถเมกันงบมันเยอะกว่าที่พี่บอกเมื่อกี้นั่นแหละก็เลยเอามาใส่กระบะซะเลยใช่อันนี้เท่ากับว่าพี่หย่อนลงไปแล้วเทียบไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยกออกใช่แล้วเวลาที่พี่เอาส่งไปเคลือบเราต้องเคลือบมันให้เรียบร้อยก่อนแต่ตัวเนี้ยเครื่องเนี่ยเราสามารถหย่อนเข้ากับคัสซีได้เลยหย่อนเข้ากับคัสซีเสร็จแล้วในกระดองเนี่ยหัวเก๋งกับกระบะเราค่อยมาครอบที่หลังถ้ากับวันนี้เราประกอบคัสซีใช่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวที่เหลือคืองานบอดี้อย่างเดียวคัสซีมันก็ใกล้แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะประกอบพวกอันนี้เกียวโต้พี่เกียวโต้ครับเหมือนฟิลแบบพวก power guide อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ประมาณปะ เกียร์รถ ที่แต่จานจ่ายใหญ่ อยู่แล้ว จานใจใหญ่จัด โคตรเบิ่มอ่ะอันนี้ชุดไฮดรอลิกอะพี่ ใช่ แล้วทำไมถึงเลือกเป็นไฮดรอลิกอะครับไม่เอาเป็นถุงลม ก็คือเราก็มีอยู่แล้วเหมือนกัน อ๋อของมีอยู่แล้วอีก ได้ปกติเราชอบเล่นพวกไฮดรอลิกพวกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วถุงลมเราก็ถ้าเราทำเราก็ต้องไปซื้อเพิ่มอีก ขอ อย่างหนึ่งก็มันก็เหมือนคนอื่นอีกลูกเล่นอะไรพวกเนี้ยมันก็จะไม่แตกต่างจากเขา อยากจะโดดก็โดดได้ ใช่เราเลือกทุกอย่างที่มันไม่ต้องเหมือนใครเลย คือ1ไม่เหมือนคนอื่น2คือของมีอยู่แล้ว ใช่คือความว่าถ้ามันเหมือนคนอื่นเนี่ยมันจะดูถึงข้อแตกต่างได้ยากมันจะดูถึงความเหนือชั้นเนี่ยได้ยากคือกรรมการตัดสินใจยากเพราะมันเหมือนกันมันคล้ายๆกันพี่ก็เลยเลือกให้ขาดเลยฟิลเหมือนตอนทำโรลไรเดอร์อิมพาร่าเลยใช่แต่พูดถึงถ้าเสร็จเนี่ยแล้วจอดคู่กับรถในการนี่หล่อเลยนะแต่รู้เลยว่าเนี่ยคือมาจากพี่ใช่ก็เลยเลือกสีเดียวกันก็ตั้งใจให้จอดคู่อยู่แล้วไอ้พวกนี้ก็ชุบใหม่หมดชุบจนเผาเลยเนี่ยใช่ครับค่าชุบนี่โดนไปก็อ่วมเลย ก็มีเผาแล้วก็ทุกอย่างทุกชิ้นนั้นที่ชุบหมดไม่มีตรงไหนที่เป็นเหล็กเลยก็ตามสไตล์พี่เลยเนาะตอนคันอิมพาร่าพี่ก็ชุบทุกจุดเลยใช่แต่จานเบรกโคตรเงาเลยพอชุบแล้วมันเงาทุกอย่างจริงๆมันเป็นกระจกเลยอะไรอย่างนี้เวลาเราไปใช้งานจริงเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่ามันต้องมีเทสไดร์มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวข้างหลังผมจะใส่จานเดิมไปก่อนตอนเทสขับใช่ไหมนี่จะใส่จานนี้ไปก่อนเพื่อไม่ให้มันเป็นรอยใช่แล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปเปลี่ยนจานแบบนี้เงาจัดเป็นผมไม่กล้าขับแล้วอย่างเงี้ยอันนี้กระปุกเบรกวิวบูดแต่พี่ไป CNC ใหม่ใช่ก็มีผสม CNC ไปด้วยตามยุคสมัยเนาะใช่เพื่อนยังบอกเลยมันซ่อนอยู่ข้างในตรงเนี้ยมันเห็นไหมไม่เห็นหรอกเพื่อนบอกว่าจะทำไปเพื่ออะไรวะแล้วเดี๋ยวพี่ก็ต้องเอาอะไรปิดใช่ไหมมันมีแผงยิ่งหรีดปิดตรงนี้ไงแล้วใครจะไปเห็นนะพี่เราก็ทำไว้เพื่อนบอกว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจฝาชุบมาแล้วโอ้โหเงาวับเลยยังไงก็ต้องคีบให้มันตอนไปงานนี่ก็ต้องขัดให้มันเงาสุดๆเลยใช่ไหมพี่ถ้ามันชุบมาใหม่มันแทบไม่ต้องขัดอะไรแล้วแหละแต่ถ้าบอกมันหลังจากจบงานเนี่ยมากกว่าใช่ไหมพี่ใช่นี่ก็เอาสไลด์เอาอะไรลงเนี่ยปุ๊บไอ้คราบมันพวกนี้ก็จะหายหมดแล้วข้อดีของไฮดรอลิกมันทำอะไรได้อีกอะพี่นอกจากแบบขึ้นลงแล้วหรือเล่นกระโดดได้ใช่มันเป็นประมาณนั้นมันจะขึ้นลงได้เร็วกว่าอะไรกว่าแต่ว่าความสิ้นเปลืองของมันก็คือเรื่องแบตเตอรี่มันใช้แบตเยอะกว่าใช่อันนี้จะใช้แบตทั้งหมด3ลูกเลยเหรอไอคันเมกันเยอะกว่านะคันเมกันทั้งหมด6ลูกรวมแบตเครื่องด้วย1อะไรอย่างนี้มันก็ต้องไปยากเพิ่มที่เราต้องไปหาที่ซ่อนแบตด้วยป่ะนี่ไงแบตเราก็วางไว้คู่นี้เลยฝั่งละ2แล้วอันนี้เราจะเห็นอยู่ท้ายกระบะป่ะหรือพี่จะซ่อนเห็นเหมือนกันใช่พื้นกระบะเราไม่มีนะเปิดโล่งหมดเลยนะโชว์งานเหล็กหักอะไรพวกนี้หมายถึงว่ามีแค่กรอบนอกเหรอใช่มีแค่เปลือกนอกก็คือยืนมองอยู่เนี่ยเห็นเลยนี่ถังน้ำมันยังไม่ได้เอามาถังน้ำมันจะอยู่นี่ถังน้ำมันก็เป็นถังมิเนียมไม่น่าพี่ถึงแบบว่าทำพินในชัสซีข้างในด้วยเพราะมันจะเห็นลายใช่ไหมใช่โหแล้วดูเผาดินี่คือพี่ยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้เอาสไลด์ล้างนะเนี่ยถ้าล้างนี่คือเงาเนี่ยเห็นหน้าผมเลย เงาจัดแล้วตรงไอ้พวกนี้เราต้องต่ออะไรขึ้นมาใหม่แล้วครับใช่สร้างหมดเลยอันนี้คือสร้างใช่ไหมคือกระบะตอนนี้ยังโป้เลยใช่ไหมใช่ เร่งขี้แตกเหมือนเนี่ยใช่เนี่ยยังเป็นโป้อยู่ฟอกซี่อยู่เลยกว่าจะเสร็จใช้เวลาจัดก็คือเบียดเลยเบียดอยู่แล้วเบียดเราหายใจไม่ออกเลยเสร็จนี่คือแทบจะก่อนงานน่าจะไม่กี่วันเลยนะเนี่ยพูดไม่ได้แต่คือเราเร่งยังไงให้มันทันอยู่แล้วเพราะมันมีบางอย่างที่ต้องใช้ที่อื่นในการทำใช่ไหมมันก็จะมีเรื่องเวลาด้วยหน่อยนึงใช่เราใช้ที่อื่นทำด้วยแล้วทีนี้ก็คือเราวางไว้หมดแล้วว่าอะไรยังไงแต่ทีนี้มันจะมาเหนื่อยที่เราต้องมาประกอบทุกอย่างอย่างพวกภายในเงี้ยเราก็ให้เขาทำก็คืออะไรที่อย่างพวกสายไฟเราก็ให้เขาทำแต่ทีนี้สุดท้ายแล้วเราต้องมาประกอบทุกอย่างรวมร่างคือเป็นหน้าที่เราเขาจะไม่ลำบากแต่เราเนี่ยจะมาเหนื่อยเพราะเราคือเป็นตัวจบสุดท้ายเราเผื่อให้คนอื่นเนี่ยยังเสือหน้าเขียนพินนะคุยกันนัดกันตลอดเลยจากเจ้าแรกจากสีเราก็ขยับหนีมาเพื่อให้เสือมีเวลาทำงานพอจบจากสีเสร็จปุ๊บพอคุยกับเสือจบปุ๊บอันนี้มาเป็นในส่วนของภายในแล้วสีก็จะไม่ทันโน่นนี่นั่นก็ต้องมาขยับให้มีเวลากับภายในด้วยอันนี้ภายในก็คือถ้าเกิดยังไม่ได้เริ่มเลยภายในเริ่มไปแล้วมีบ้างแล้วใช่ก็ตอนที่ไปวัดภายในหัวรถยังไม่มีสีเลยเนี่ยไปแค่หัวเงี้ยไปหัวไปเพียวเลยไปวัดภายในแต่เขาก็ทำให้จนแบบว่า
ยังไงมันก็ต้องเสร็จต้องทันอะไรประมาณเนี้ย ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเลยเนี่ย ใช่ครับ การปั้นรถขึ้นโชว์คันหนึ่งเนี่ยเราต้องเตรียมการอะไรบ้างพี่กระบวนในการคิดนะ ถ้าส่วนตัวผมนะมีความชอบอยู่ในหัวอยู่แล้วเนี่ย ครับ มันคิดแป๊บเดียว ว่าเราจะทำอะไรยังไงแบบไหน สุดท้ายแล้วเนี่ยบางทีความคิดเราอาจจะไม่100%เดี๋ยวพอเวลาลงมือเสร็จปุ๊บมันจะมาแก้ไขนิดหน่อย มันจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแหละ ใช่ถ้ามีเวลากับการทำเนี่ยสมมติถ้าเป็นรถบ้านเราอะไรหายง่ายอย่างพวกเนี้ยผมว่าปีหนึ่งสวย ปีหนึ่งโดยประมาณ ใช่อย่างคันนี้มาแบบว่าผุพื้นไม่มีเลยนะ ไม่ต้องหาอะไรดีกว่าที่มันใช้ได้ชิ้นส่วนไหนที่มันใช้ได้แม้แต่ฝากระโปรงยังผุเลยผุทุกอย่างแล้วก็หาซื้อเปลี่ยนหาซื้อใส่เป็นของใหม่ ซึ่งมันโชคดีที่มันมีของใหม่ขาย อย่างรถอเมริกันก็มีของใหม่ขายเหมือนกัน แต่มันใช้เวลา ใช่มันเสียเวลาตรงที่เราต้องสั่ง อย่างที่พี่ปั้นรถมาส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอเลยหลักๆ เลยที่แบบว่าทำให้มันเสียเวลาเนี่ยเรื่องอะไรมากที่สุด อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่จบที่มันจบด้วยตัวเราเองไม่ได้อะ อ่ามั มันจะเสียเวลามันจะต้องเผื่อเวลาให้กับแต่ละคนเขาทำงาน ถ้ามันมีเวลา1 ปีเนี่ยเรามีการวางแผนมาก่อนไอ้คันนี้ใช้เวลา6 เดือนเลือกเพราะความชอบเพราะความไม่เหมือน แต่ถือว่าเริ่มช้าแล้วเนี่ย เริ่มช้า เพราะว่า เวลามันมีน้อยมาก ม นั่นแหละแต่ทีนี้เราก็คิดว่าไอ้จุดใหญ่ๆเราทำได้ไอ้จุดเล็กๆเนี่ยเราก็ยังพอคุยกับพวกเราได้พันธมิตรเราได้ว่าเอ้ยผมขอนะนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยรวมๆมาได้ประมาณนี้ สุดท้ายหลักๆก็ต้องมีพันธมิตรในระดับหนึ่ง ใช่ เหมือนกัน ใช่ครับ ที่จะสามารถเร่งเขาได้ ใช่ถ้าเขาไม่ช่วยเราก็คือจบต่อให้เราคิดต่อให้มีเวลา ปีนึง ว่าจะปีเลย2 ปี2 ปี 3 ปีถ้าไม่มีคนช่วยเราเราก็ทำไม่ได้ ถ้าเขาไม่เร่งให้เราเขาไม่ ใช่ นั่นให้เรามันก็ ใช่ โอกาสยาก ใช่ครับขอบคุณทุกคนที่แบบว่าคอย เพราะ ช่วย เออ แต่ละขั้นตอนให้มันออกมาได้ เพราะรถพวกนี้นี่ถ้าวางแผนผิดนี่ก็คือจบเลยนะไม่ทันเลยนะช้าเลยนะ ใช่ครับใช่ครับ ทีแรกคิดว่ามันจะต้องทัน แต่ทีเนี้ยหัวเรามันดันขยับไปเรื่อยไง ไอความคิดเรามันดันขยับไปเรื่อยไง หนีไปเรื่อยหนีไปเรื่อยหนีไปเรื่อยเงี้ยยิ่งคุยกับคนเยอะยิ่งเจอคนเยอะยิ่งหลอนไปเรื่อยขยับไปเรื่อยอะไรไปเรื่อยคือบอกว่าเอาวะทีเดียวไหนๆไปก็คือมันแค่ทีเดียวเอาให้มันรู้เรื่องไปเลยให้มันจบไปเลย ไอหนีไปเรื่อยเนี่ยพอมันแก้บางอย่างมันเสียเวลานะ ใช่ มันไม่ได้แก้สิ มันกลายเป็นว่าจากที่เราคิดแค่ง่ายๆอย่างพวกนี้สายเบรกเนี้ยสายเบรกสายน้ำมันเนี่ย คนอื่นเขาจะเดินเป็นแป๊บใช่ไหมลอดไปตามคัสซีโน่นนี่นั่น เราก็ฝังไว้ในคัสซีเลย โอ้โห แล้วเดี๋ยวเป็นสายนี่โผล่เข้ามา ก็เป็นฟิตติ้งแต่ว่าฝังไว้คัสซีคือจะเห็นแป๊บน้อยมาก ไม่มีแป๊บเลย ไม่มีแป๊บเลยแล้วจะใช้เป็นอะไรพี่เป็นสายถักเหรอ เป็นสายคาร์บอนเดี๋ยวเข้าไปที่บอดี้ อ๋อคือแทบแบบจะไม่เห็นสายทั้งหมดเลย ใช่ก็คือเนี่ยตามจุดตามเพาท้ายเนี่ยที่เดิมทีมันจะต้องมีแป๊บผ่านตรงนี้ไปป่ะมันก็จะไม่มีละ โอ้โห นี่อันนี้คือสายน้ำมันถังน้ำมันอยู่นี้ปุ๊บก็ตรงนี้เป็นกองก็เข้านี่เลย คือแบบไม่มีระยางเลยแบบ ไม่มี ไปโผล่แค่จุดที่มันจะเข้าเลย ใช่เนี่ยอย่างสายเบรกเนี่ยคาลิปเปอร์อย่างนี้ใช่ไหม สายเบรกก็มานี่เลยปุ๊บ ผมมันฝังเข้าคัสซีอย่างนี้เลยแล้วเดินข้างในยังไงอะพี่ ก็เอาสายร้อยเข้าไป ความไม่ยาก ใช่มันต้องแบบว่าทำให้มันยาก และไอ้พวกนี้คือพี่เป็นจัดการเอง ใช่ ก็ค่อยๆหยอดเข้าไปอย่างเงี้ย ใช่ เหรอเอาจริงๆถ้าห้องเครื่องพี่อ่ะถ้ามันไม่ได้เครื่องไอกันเนี่ยคือมันจะโล่งมากเลยปะ โล่งมากแต่ทีเนี้ยด้วยความว่าถ้ามันเป็นเครื่องเดิมเนี่ยเครื่อง 4D6 ลูกเล่นอะไรของมันหรือว่าอะไรเงี้ยมัน มีคนทำไปเยอะแล้ว มันดูธรรมดาผมไม่ชอบผมรู้สึกว่ามันอย่างเครื่องรถอเมริกันเนี่ยมันก็ธรรมดาเหมือนกันแต่ทีนี้เราทำให้มันไม่ธรรมดาแค่นั้นเองเราเหมือนอะไรของที่เรามีเราก็จะทำได้ดีกว่า บางคนก็มีที่ทำเครื่อง 4D6 เครื่องเดิมๆเครื่องทีฟที่เก็บกันสวยๆเครื่องแบบไม่มีสายไฟอะไรแบบนั้นอันนั้นเขาอยู่กับพวกนั้นมากเขาก็จะรู้ว่า อันไหนเป็นอะไร ทำที่ไหนยังไงแบบไหนแต่พี่จะเป็นทางอเมริกันใช่มันก็ถนัดแบบนี้มากกว่า เราจะเก็บแบบนี้ได้สวยกว่าไม่ใช่ว่าเครื่องเดิมมันจะไม่สวย เครื่องเดิมมันสวยแต่มันอยู่ที่คนถนัดเขาถนัดแต่พี่ถนัดแบบนี้ใช่แล้วนี่ในตัวถังเนี่ยพี่ก็จะต้องเก็บพวกแป๊บเปิบสายไฟแบบอย่างนี้เหมือนกันโล่เหมือนกันในตัวถังเรามันไม่มีสายไฟเลยเด็ อ๋อเหรอใช่สายไฟมันจะไปแอบด้วยความที่มันเป็นเครื่องคาบูระบบสายไฟมันจะไม่มีเยอะสายไฟมันน้อยอยู่แล้วสายไฟเมนกับสวิตช์กุญแจแค่นั้นเองเพราะคอนเซปต์ของรถพวกนี้คือต้องเป็นบอดี้เดิมเนาะใช่ไหมมันก็ไม่เชิงบอดี้เดิมก็คือทำได้นิดหน่อยให้แบบไม่ดูแบบวายบอดี้อ้วนเกินไปป่ะพี่มันดูถึงความลงตัวมากกว่าถ้าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อ10-20 ปีเมื่อก่อนเนี้ยดึงโปงหรืออย่างเดียวล้อมันก็ไม่ได้ลึกเหมือนเดี๋ยวนี้โอ้โหเดี๋ยวนี้ล้อใช่ไปกัน14-15 นิ้วความกว้างแล้วนี่พี่เลือกสเปคเท่าไหร่เนี่ยพี่ล้อใช้ล้อไหนอันนี้เหรอนี่ครับล้อ20ใส่20เลยเดี๋ยวก็ต้องไปชุบอีกอันนี้ยังไม่ได้ชุบใช่ไหมพี่ยังครับ
แต่มันก็เป็นล้อใหม่นะ แต่มันก็ยังจริงๆขัดก็ได้แต่คือมันไม่เอา ใช่ พี่ต้องการให้มันเป็นโครมไปเลยใช่ไหม ใช่ กว้างเท่าไหร่เนี่ยพี่ 9 ครึ่ง 10 8 ครึ่งกับ 9 ครึ่ง เขาไปล้อเยอรมันด้วย อันนี้น่าจะเป็น 9 ครึ่ง อ๋อไม่ได้แบบว่าเอากว้างมากแต่ว่าเน้นขอบใหญ่ ใช่ อันนี้แล้วซุกบอดี้เลยใช่ไหมพี่ ใช่ ก็เนี่ยซุ้มล้อก็คุมมานี่เลยครึ่งดุมนี่เลย อันนี้เราวัดก่อนไหม วัดดิต้องวัด วัดก่อนแล้ว ใช่ อ๋อ ก็คือมีล้อใส่ยาง แล้วก็ถึงมาเทียบขึ้นกับเพลา อืม เพลาไม่ได้ตัดนะ เผาเราใช้ของอะไรพี่ เพลาก็คือเพลาของ L 200เลยเพลาของเดิมของมันเลย อ้าวแล้วมันพอดีเหรอพี่ มันพอดีไง อ๋อ คือมันพอดีคือว่ามันไม่เกินมันไม่ยื่นเกินตัวรถออกมา แต่ด้วยความที่มันไม่ยื่นเกินตัวรถเนี่ยล้อมันจะมาติดคัสซีเพราะล้อมันหน้ามันกว้าง อ๋อพี่ก็เลยทำการปลูกคัสซีซะเลย ใช่ เนี่ยระยะที่เราหุบที่เราตัดก็คือตรงนี้ เดิมทีเนี่ยคัสซีจะแนวตรงมานี่เลย อันนี้พอเราตัดมันก็เฉียงลงมาเนี่ย อ๋อเก็บคัสซีเข้า เท่ากับว่าไอ้เวลาช่วงแรกๆ คือพี่ก็เท่ากับฟิตติ้งรถก่อนเลยเนี่ยไอ้ที่ยากคือให้คัสซีแล้วให้ล้อให้รถมัน ใช่ ซุก ใช่ ท่าพอดีเครื่อง ใช่ ลงได้ ใช่ แล้วถึงส่งไปทำสี ใช่ก็คือพูดง่ายๆอ่ะรถคันนี้มันถูกประกอบเป็นคัน เป็นคันมาแล้ว รอบหนึ่ง อ่า แล้วเราต้องลื้อออกเพื่อจะมาเก็บงาน เก็บ ทุก สี อย่าง คือสีเนี่ยจริงๆแทบเรียกว่าเป็นขั้นตอน ขั้นตอนสุดท้าย สุดท้าย อืม เราต้องมาให้รถมันเป็นท่าก่อนเลย ใช่ แล้วตอนนั้นทำถึงขนาดต้องวิ่งได้ไหมพี่ไม่ ไม่ได้ถึงวิ่งได้ เอาแค่เป็นท่าพอ แค่วงเลี้ยวอะไรยังไงได้ เลี้ยวแล้วไม่ติดแค่นั้นเอง เข้าใจแล้ว และไอ้นี่นี่ใช้ของเดิมแล้วพี่ก็แค่หุบคัสซีเพื่อไม่ให้ล้อมันไปชนตอนแรกล้อมันชน ใช่ ตัวถังย่นเหมือนกัน ตัวถังย่นอยู่แล้ว ย่นอยู่แล้วว่างั้นมัน เพราะรถเดิมมันจะเป็น5 ขอไง อืม แล้วก็ย่นให้มันสั้นเข้ามา และอันนี่มันไม่ได้ย่นแค่ตรงกลางด้วยย่นตูดด้วย ย่นตูดด้วย อ่า ตูดหมายถึงว่าตูดตรงไหน ท้ายมันท้ายสุดมัน อ๋อท้ายกระบะ ใช่ อ๋อท้ายมันสั้นอีก เพราะเดิมทีเนี่ยมันยาวอยู่40 เซนใช่ไหม เราก็ตัดเข้ามาอีก10 เซน ให้มันดูกุดๆหน่อย คือด้วยความที่มันเป็น L 200เนี่ยตูดมันจะยาว ยาวมากก็ไม่สวยอีก ใช่ It's like you're caught in the dark. Come back, don't fade like that. ตำแหน่งของคนขับมันก็จะขับลำบากนะ จากที่เคยไปถ่ายมินิทักมันก็จะนิดนึงเพราะมันก็ต้อง บางที่เขาก็จะไม่ย่นตัวนี้ อ่า เขาจะไม่ย่นตัวนี้ ก็คือพื้นเนี่ยภายในห้องโดยสารนะทุกอย่างจะอยู่เหมือนเดิมหมดเลย แต่เขาจะมาเหลาที่ก็ซีลงแทน ก็แล้วแต่สูตร เขาก็จะมาปรับตัวนี้ลงปาดตัวนี้ลงแค่นั้นเองแต่นี้คัสซีมันก็จะเหลือเล็ก พอถามว่าถ้าเราทำแบบนั้นเราก็จะไม่ได้โชว์งานแบบนี้ การที่เราจะซ่อนสายหรือว่าซ่อนอะไรเงี้ยมันก็จะยากหน่อย พอแคสซี่มันแคบใช่ไหม ใช่ มันจะซ่อนสายยาก นะครับขนาดของเดิมของมันเนี่ยข้างในมันจะมีเหมือนกับว่าเหมือนเหล็กสอดไว้อยู่ มันพวกนี้มันต้องมีเหล็กเหมือนดามไว้ตรงกลาง ใช่ มันไม่ได้โล่งขนาดนั้น มีเหล็กสอดไว้อยู่เพื่อให้มันเกิดความแข็งแรงเพราะเหล็กมันเป็นเหล็กตัวซีมาประกบกันเวลาเขาทำคัสซีนั่นแหละมันจะมีบางช่วงบางจุดเนี่ยมันจะมีเหล็กสอดไว้อยู่ ซึ่งเราไม่สามารถจะลอดสายผ่านมันมาได้รอบหน้าถ้ารู้ว่าต้องฝังนะคัสซีเราผ่านแล้วเลาะข้างในให้โล่งหมดเลย จริง ง่ายกว่า ใช่จะใส่แบบว่ามีสายออกแค่หัวกับท้ายแค่นั้น งานฟิล LA นะอากาศแต่ไม่ค่อย LA สักเท่าไหร่เลย อากาศแบบโอ้โหทำไมคันนี้ถึงเป็นพินชมพูอ่ะพี่คันนู้นพินสีอะไรนะจำไม่ได้ เทาแต่มันก็ดูไปเหมือนมันแทบจะเป็นดำเลยเวลามันเคลือบไปอะไรไปแล้วมันก็จะดูเป็นดำอันนั้นก็จะมีเทาเข้มแล้วก็สีขาวแล้วก็ปั่นเงิน แล้วทำไมคันนี้ถึงเลือกเป็นโทนนี้พี่ อยากให้มันดูแตกต่างดูสดใสขึ้นมาหน่อย แต่ แต่ ทีแรกจะไปเล่นที่สีเราก็คือว่าโอ้โหถ้าเกิดสีมันจัดเกินไปเงี้ยมันก็ไม่ไหว แต่ผมว่าถ้าเวลาจอดคู่กันถ้ามันเป็นโทนเดียวกัน ใช่ มันดูสวยกว่า ใช่มันดูเหมือนกับว่า รู้ว่าเนี่ยจากพี่นะ ใช่ ใช่แล้วในคันรถอเมริกันคือพี่กูก็ได้เรื่องเบสดีเทลไปด้วย เบสดีเทลแล้วก็เป็นรถที่ทีมกรรมการชื่นชอบ ก็กับว่ามีเหมือน2เบส ใช่ แต่ที่พี่ชอบสุดคือเบสดีเทลเพราะว่าพี่ ใช่ ตั้งใจกับดีเทลรถมาก มันไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่คือว่าด้วยความที่เราต้องทำให้มัน ๆ ให้มันเนียนที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้มันสมบูรณ์ที่สุดให้มันลงตัวที่สุด
แล้วพอดีมันมีรางวัลนี้มาปีอื่นๆนะที่เขาจัดมามันไม่มีนะรางวัลเนี้ยมันมีแค่ Best of Show Best of Car Show อะไรประมาณนั้นมันจะมีประมาณนี้ Best of Car Show คือรถที่สวยที่สุดในงานในรุ่นของประเภทรถยนต์รถมอไซค์เพราะว่ากรรมการแสดงว่าเขาก็ส่องค่อนข้างลึกเหมือนกันนะถึงต้องมีเบสดีเทลเนี่ยยิ่งไอปีเมื่อปี 2024ที่ผ่านมาก็คือการตัดสินจะเป็นการตัดสินของกรรมการจากต่างชาติโอ้ปีนี้ก็ต่างชาติใช่ปีนี้เยอะเข้าอีกปีนี้ก็ดียิ่งเยอะเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยภูมิใจใช่น่าภูมิใจพอถ้ามาน้อยๆตัดสินกันเองก็อย่างที่บอกเราก็กลัวดันดาราพี่ก็แบบว่าอย่างน้อยได้ผ่านจัดจากต่างประเทศคันนี้เลยเน้นเป็นพิเศษเลยเนี่ยใช่ดีเทลที่ทุกจุดเลยอะแต่ถือว่าสนุกกับการทำด้วยไหมพี่ใช่ครับกว่าจะปั้นเสร็จพอปั้นเสร็จนี่ก็โอ้โหใส่อะไรไปแต่ละชิ้นเข้าไปเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เหนื่อยนะทำไปเพลินๆอะไรตี 3อีกแล้วตี 4อีกแล้วโอ้โหแล้วอย่างนี้อยู่ดีมีเครื่องไงนี่มิดเพิ่มขึ้นมาทำไงเนี่ยแบบไม่ทันแล้วเราต้องตัดไอ้นิมิตออกไปก่อนเลยไม่ได้แล้วนะใช่เพิ่มไม่ได้แล้วคือมันมองมันเพิ่มได้หมดตอนนี้มีแต่ลดอย่างเดียวลดยังไงให้มันแบบว่าให้มันทันเอาให้แค่เสร็จให้ทันพอตัดไปหลายอย่างตอนที่ลดยังไม่ทันสีตัดงานเสือลงไปอันนี้เบาลงหน่อยเว้ยนู่นนี่นั่นเหลือแค่นั้นเหลือแค่นี้แอร์ไม่มีแล้วใส่ไม่ทันแล้วคนทำก็บอกว่าอ้าวรถจะขับไงแอร์นี่บอกเฮ้ยรถผมไม่ได้ขับโชว์อย่างเดียวอวดอย่างเดียวบอกแล้วคอมแอร์ซื้อมาด้วยคอมแอร์ไฟฟ้าหาที่ติดตั้งเสร็จสับเรียบร้อยแล้วคนจะเดินแผงบอกพี่ไม่ต้องเดินนะเพราะเดินไปก็ไม่ได้ใส่ไปก็ไม่ทันก็เลยตัดออกไปเลยตัดออกไปเลยแต่ถามว่ามาใส่ก็ใส่ได้เพราะว่าที่มันมีเตรียมรอไว้เรียบร้อยแล้วที่มีไว้แล้วทำรอไว้แล้วเพราะจากที่คุยตอนแรกเห็นพี่กุ๊กบอกงานพี่เสือนี่คือใหญ่อลังการเลยนะใช่ทีแรกเนี่ยโอ้ข้างตัวรถนี่ลายจะแบบที่เราคุยกันเนี่ยเหมือนมีเวลาเยอะเลยนะเอาจริงนี่อีกแค่2 วีคนะนี่ขนาดคนเพลงเขาบอกยังต้องไปเพลงตั้งหลายคันนะมอไซค์อะไรกันเร่งสุดลิ้นเลยนะเนี่ยคุยกับเขาคุยกับเสือนะว่าจะพอขยับสงกรานต์เขาไม่ได้หยุดนะนี่จะปวดตั้งแต่สงกรานต์เลยใช่มาเนี่ยก็คัสซีเนี่ยทำเหมือนช่วงสงกรานต์แล้ววันนี้ตัวบอดี้แล้วเดี๋ยวพอบอดี้เสร็จก็ต้องรอกระบะมาอีกกระบะก็คงจะประมาณนี้แหละจะประมาณหัวนี่แหละถ้าเกิดว่าตอนนี้พออันนี้เสร็จพี่ก็จะหย่อนทุกอย่างในคัสซีให้เสร็จสับเลยเดี๋ยววันนี้ถ้าไม่มีอะไรที่มันช้าส่วนหนึ่งมันมีงานประจำของผมด้วยก็คืองานเกียร์ไอ้เขาเราจะปฏิเสธลูกค้าก็ไม่ได้ก็เลยจะถามเลยแล้วพี่ทำงานเกียร์ไปแล้วช่วงนี้ที่มันปฏิเสธไม่ได้เลยส่วนใหญ่เป็นรถแข่งตอนนี้แข่งรายการอะไรมันเดี๋ยวมันจะมีดิฟมีอะไรมีดีวันมีอะไรอีกนั่นแหละก็เลยแบบปฏิเสธไม่ได้เพิ่มมาเราก็ต้องทำงานหลักก็ต้องทำใช่ไอ้นี่ก็ต้องทำใช่เนี่ยก็ถึงที่มันมาลุยดึกก็เพราะว่าเนี่ยตรงนี้แหละร้อนเวลาเช้านี้ก็เกียร์ไปก่อนก็เลยจะถามด้วยพี่พักงานเกียร์แล้วทำไอ้นี่อย่างเดียวหรือว่ายังไงเอาแบ่งครึ่งนะแบ่งครึ่งใช่มันจะเข้าเหมือนในหรือว่าแค่นี้พอเข้าผ่านนี่เลยแต่ตรงนี้มันจะดูแล้วแต่นะจะเข้าไปมันจะเลื้อยไปเลื้อยมันจะดูเส้นแบบดึงดันตรงนี้จะไม่สวยก็ถือว่าเข้ามาตรงนี้แล้วทำเป็นลูกศรสบายเราใช้กระดาษกันขาวนี่ข้างในอุ่นๆหน่อยเจอกันตามงานมาหลายงานมากครับเพิ่งจะได้คุยกันต่างคนต่างวุ่นฮะโอ้นี่เหล็กเยอะไหมครับใช้ได้เลยทั้งคันตีสัก 60% พี่ในวันนี้นะวันนี้เหรอครับ40พี่ฟ้ามืดเสร็จครับนามปากกาใช้ว่าอะไรครับพินแมนครับพี่พินแมนนะครับครับมิสเตอร์พินแมนนี่อันนี้แบบเรียกว่าถ้าสายพินก็ต้องพี่เสือคนนี้นะครับครับงานวุ่นไหมครับช่วงนี้ก่อนฮอตลอดวุ่นมากเลยพี่แบงค์วุ่นพอสมควรเลยครับเหลืออีกกี่โปรเจกต์นี่ได้ต้องมานั่งทำส่วนใหญ่เป็นมอไซค์ป่ะครับใช่ครับส่วนใหญ่มอไซค์ฮะมอไซค์เหลืออีกสัก 3-4 คันครับเหลือเวลาอีกเดือนนึงแต่เหลือไม่ใช่เหลือเวลาแค่2 อาทิตย์ไม่เหรอ2 อาทิตย์เหรอครับใช่พี่แต่ 3-4 คัน 3-4 คันครับแล้วเพ้นทั้งคันหมดเลยป่ะเพ้นเยอะครับเพ้นเยอะอย่างมอไซค์กับรถ
รถยนต์อันไหนเพ้นท์ยากกว่ากันครับ เอาชอบไหมผมชอบรถยนต์นะครับ เอ้าเหรอ ชอบรถยนต์มากเลยมันพื้นที่ให้เราเล่นเยอะครับมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่ไม่ชอบนะพี่มอเตอร์ไซค์มันก็ชอบครับแต่ว่าเราเพ้นท์เยอะแล้ว อืม รู้ว่าประมาณไหนอะครับแต่ว่า อ๋อ รถยนต์บางทีมันเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ความท้าทายใหม่ มันท้าทายเยอะกว่าครับ ๆแต่มอไซค์มันก็ดูยากกว่าจริงเนี่ยเพราะว่าพื้นที่ในแต่ละจุดมันจะค่อนข้างน้อย ใช่ครับ แล้ว ใช่ครับมอเตอร์ไซค์มันก็วางแบบวางอะไรแบบพื้นที่เล็กอะครับ รถยนต์มัน เต็มที่เลยแล้วจุดเริ่มต้นที่มาจับผู้กันน่ะมันมายังไงอะครับ ปกติเริ่มเรียนศิลปะครับตอนเรียนมหาลัยแล้วก็ชอบมอเตอร์ไซค์คลาสสิกรถคลาสสิกแต่ก็ยังไม่ได้รู้ว่ามันมีศิลปะแขนงนี้อยู่พอดีมีรุ่นพี่เขาแนะนำก็เขาบอกว่ามันสามารถสร้างเงินได้ หลักๆคือเรื่องเงินก่อนเลย ใช่อันนี้พูดตรงๆเลยก็เขาบอกว่าคนทำน้อยแล้วก็คู่แข่งน้อยอยู่ณตอนนั้น10 กว่าปีที่แล้วนะพี่เขาบอกว่าคู่แข่งน้อยแล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีที่จะหาเงินในทางศิลปะได้ก็คือจริงๆก็มากับศิลปะตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ใช่ครับ แล้วก็เล่นรถอยู่แล้ว อย่าเรียกเล่นเลยนะแค่ชอบพอไม่เล่น อ๋อ ชอบแบบเฮ้ยเห็นคันนี้สวยอะไรอย่างเงี้ย แล้วส่วน ไม่รู้ แต่ส่วนตัวไม่ได้เล่นช็อปเปอร์ไม่ได้เล่นอะไรใช่ไหมครับ เคยขี่ครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ขี่แล้วขี่เป็นพวกสปอร์ตเตอร์ขี่มั่วเลยพี่ขี่สปอร์ตเตอร์ขี่ดูคาตี้ขี่ตอนมหาลัยก็พวกรถเล็กๆก็ A100 CG อะไรประมาณนี้ครับรถมอเตอร์ไซค์เล็กๆคลาสสิก ยากไหมตอนแรก ยากมากยากมากเลยคือตอนแรกจะไม่เอาด้วยนะ ๆ คือเราจับคู่กันแล้วเรารู้สึกว่าที่คอนโทรลไม่ได้ว่ะ อ๋อเหรอ เราใจร้อนด้วย อ่า ตอนแรกนะครับไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่มีช่องทางให้ศึกษาครับ ตอนนั้นในบ้านเรามีคนทำถือว่าจำนวนคนเยอะไหม สองสามคนพี่สองสาม อ๋อ คน น้อย ที่ มาก ที่แบบทำจริงจังนะไม่ได้ทำเล่นๆนะ อ่า สองสามคน โอ้ก็ถือว่า เราก็ น้อย ถามหมดนะครับถามหมดว่าทำยังไงจนสนใจแล้วก็เริ่มลองหาในเว็บไซต์อีเมลหาฝรั่งมันทำยังไงได้บ้างอุปกรณ์เปรียบตัวไหนเทียบอะไรอย่างเงี้ยได้ เริ่มสั่งของเองเริ่มอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็ถือว่ายากพอสมควร ยากครับยากเมื่อก่อนสั่งของก็สั่งชุดแรกเลยก็ยังอยู่ที่อเมริกาอยู่เลยตอนนี้ ทำไมครับ ส่งมาไม่ได้ สีมันเป็นอีเมลครับมันส่งไม่ได้ เขาห้ามส่ง มันเป็นของเหลวติดไฟได้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ทุกอย่างยังอยู่ที่นั่นหมดเลย อ๋อ ทั้งเซ็ตเลย แล้วทุกวันนี้ก็คือของในบ้านเรา ทุกวันนี้มันมีชิปปิ้งที่แบบขึ้นเรือมาให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วส่วนใหญ่ เราพอรู้แล้วว่าทำยังไงได้ สีเรายังต้องใช้ของอเมริกาครับ ต้องครับต้องอันนี้สำคัญเลย สีผู้กันทั้งหมดเลยของอเมริกาหมดเลยอเมริกายุโรป ต้นทุนมันก็เลยค่อนข้างที่จะ ใช่ สูงหน่อย แต่ถ้าเปรียบเทียบเป็นต้นทุนผมว่าค่าประสบการณ์เราสูงกว่า กว่าเราจะเป็นใช่ไหม ใช่ครับ ใช้เวลาอยู่นานไหมครับกว่าจะได้งานพิมพ์แบบนี้ ทำมา10 กว่าปีนะพี่แต่แบบเอาแบบมั่นใจคือว่าคิดว่าพอสมควรแล้วเริ่มทำเงินได้ดีแล้วก็สัก 7-8 ปีนะฮะ โอ้โห คือตอนแรกเราทำได้นะ อ่า รู้ว่าทำได้รู้ว่าไม่มีใครทำเหมือนเราอะแต่ก็รู้ว่ายังไม่ได้เชี่ยวชาญพอสมควร พอผ่านมาเรื่อยๆ พอมันมีจุดหนึ่งที่มันแบบเฮ้ยอ๋อโอเคแม่งประมาณนี้เว้ย นั่นแหละผ่านมาสัก 7-8 ปีละ โอ้โหใช้เวลานานมากเลยนะกว่าที่ นานครับแต่ระหว่างนั้นคือทำนะ อ่า แต่แค่ไอ้เหี้ยยังหาไม่เจอหรือกันยังไม่สุดอะ คิดว่ากว่าจะมาเจอที่ตัวเองว่าสุดเนี่ยคือใช้เวลาประมาณนั้นแหละ ตอนนี้ก็สุดอยู่ที่เลเวลนี้นะครับมันยังขึ้นไปได้อีกเยอะเลยนะ ยังไปได้อีก มันยังขึ้นไปได้อีกต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยครับ อ๋อคืองานพวกนี้มันมีไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม ใช่ครับไปเรื่อยๆ อย่างที่คิดว่าต้องเพิ่มเติมนี่คือเรื่องงานอะไรครับ ไอเดียพวกทักษะสกิลเราผมเคยได้ไปที่ฟินแลนด์นะฮะไปเจออาร์ติสที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียเนาะเขาก็เข้ามาคุยกับเราเลยนะเขาเป็นแบบมือท็อปโลกเลยเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาเห็นนะที่ไทยมีคุณทำอยู่คุณทำคอมมูนิตี้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าโอเคผมจะไม่คุยกับคุณเรื่องเทคนิคเรื่องทักษะละรู้ว่าทำได้แต่เขาสอนเราเรื่องครีเอทนะครับเรื่องครีเอทีฟทำยังไงให้มันไม่ตันมันไปต่อได้เรื่องนั้นสำคัญเลย เพราะว่าเรื่องลายเส้นเรื่องอะไรเนี่ยตอนนี้เราเจนแล้ว ใช่ครับเรื่องผู้กันเรารู้แล้วต้องใช้ผู้กันใช้สีแบบนี้ผสมแบบนี้เส้นคอนโทรลประมาณนี้แต่ทีเนี้ยเรื่องการครีเอทการดูรถแล้วก็ใส่รูปลวดลายยังไงให้มันเหมาะสมอ่ะอันนี้ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเลยครับ มันไม่มีทางตัดง่ายๆ ใช่ครับใช่ครับ แล้วส่วนใหญ่งานหลักๆที่ทำอะครับมันจะเป็นการรถอย่างเดียวครับหรือว่า หลักๆรถมอเตอร์ไซค์เป็นหลักเลยครับ อ๋อไอพวกสเก็ตบอร์ดหรือเสื้อผ้านี่ก็คือเป็นลองเยอะเลย อันนั้นคือเป็นเหมือนอาชีพเสริมหรือกันให้พินสไตร์มันสามารถประคองให้เรามีชีวิตอยู่ได้ทำงานศิลปะขายทำแบรนด์เสื้ออะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นส่วนเสริมเข้ามาครับที่ทำอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่ในไทยอย่างเดียวไหมตอนนี้ ไม่ครับทำที่ต่างประเทศเลยครับ หลักๆนี่ไปประเทศอะไรบ้าง ถ้าหลักๆเลยจีนครับ จีนเขาเล่นด้วยเหรอ เล่นเลย มอไซค์ ผมเขียนทำโรลไรเดอร์แบบ
full low rider เลย air brush ทำเต็มเลยเขาก็เล่นกันตอนนี้เล่นกันพอสมควรนะครับเล่นกันพอสมควรเลยรถคลาสสิกก็เขียนพวกโค้ชไลน์ไอเส้นแบบลากยาวๆอย่างเงี้ยฮะ แล้วอย่างญี่ปุ่นนะครับ น่าจะเป็นเริ่มของเอเชียเพราะฉะนั้นอาร์ติสเก่ง จะอยู่ที่นั่นเยอะ เก่งแบบเนื้อผมมีอยู่ที่นั่น อ่า ไม่ถึงผมแน่นอน จีนกับญี่ปุ่นก็ชาตินิยมเหมือนกันนะ อ่า เขาก็จะใช้อาร์ติสในประเทศเขา ในประเทศเขา แต่ที่จีนเนี่ยผมโชคดีหน่อยมันจะมีคอนเน็ชันแล้วเราก็ไปอยู่ในกลุ่มที่ปากต่อปากกันนะครับ แล้วเราก็ทำงานเขาก็เชื่อใจเรา และการออกแบบในแต่ละคันเนี่ยเราต้องคุยกับเจ้าของยากไหมกว่าจะจบแต่ละคัน ยากครับมันเป็นการออกแบบเลยอะแบบ ออกแบบให้ดูก่อนเลย ออกแบบให้ดูไม่เหมือนอย่างนี้นะอย่างนี้ยังหน้างานเราคุยกันง่ายผมกับพี่กุ๊กทำงานมาเยอะแล้ว อ่า แต่อย่างจีนบางเคสที่มีมูลค่าอย่างเงี้ยฮะ อืม ต้องออกแบบใน iPad ในโปรแกรมให้จบ แก้แบบให้จบโอเคแล้วเราก็แบบจบแล้วเราก็คุยว่าเราทำงานออกมาอาจจะมีปรับแบบหน้างานเนาะแต่เรายืนเอาแบบตัวเนี้ยมีข้อตกลงร่วมกันละ อ่า นะฮะเราค่อยทำงานจริง แตกต่างกัน แตกต่างกันครับ อันนี้ แต่ถ้าเป็นพินสไตล์เฉย อ่า ๆโอเคหน้างานลุยได้เลย อ่า แต่ถ้าเป็นโปรเจกต์แล้วอาจจะต้องมีเขาเรียกว่า แบบ มีแบบให้เข้าใจตรงกันร่วมกันนะครับ รถอเมริกันแล้วก็มอเตอร์ไซค์ช็อปเปอร์ถ้าเยอะเคยเจอแบบฟีลแบบรถญี่ปุ่น JDM มันสามารถที่จะแบบแปลงเข้ากับพินได้ไหม น่าจะ10 คันไม่เกินครับ เขียนที่รถเหรอครับ เขียนที่รถฮะแต่ว่าก็ในระยะเวลานะ อ่า บางคันก็เขียนตอนฝึกใหม่ๆ แบบเพื่อนขี่แจ๊สอย่างเงี้ย อ่า อยากแบบมีเส้นแล้วก็มาลองเล่นดู ต่างกันไหมถ้าเราจะต้องเอาแบบให้รถพวกนั้นกับรถอเมริกัน ต่างนี่ ต้องต่างใช่ ต่าง ไหม ครับJDM บางทีมันต้องเป็นลายที่ดูเลสซิ่งนิดนึง อ่า มีความเป็นกราฟิกพุ่งหน่อย ยากอยู่ฮะยากอยู่เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำด้วยครับ เพราะจริงๆ แล้วงานพินสไตรป์เนี่ยมันไปเป็นแบบของอเมริกัน ใช่ เป็น ค ห รั ลักอยู่ ใช่ แล้ว ครับ ใช่ ส่วนใหญ่ ไม จะอยู่ในแบบพวกรถเมกาโรไลเดอร์อะไรอย่างเงี้ยรถญี่ปุ่น แต่ว่ารูปแบบก็มันเป็นมินิทรัคอะแต่ภาพรวมมันก็ยังมีกลิ่นโรไลเดอร์จะ กิน เต็มๆอยู่ มันก็อันนี้ก็ไม่ยากมาก ครับ อ่ะ ใช่ มันเป็นงานเรียกว่างานถนัด ใช่ฮะ แล้วเรื่องสีก็คือคุยกับพี่กุ๊กอยู่แล้ว ใช่ครับ ว่าจะเป็นโทน ใช่ครับ อย่างนี้วาดสดหรือว่าออกแบบอะครับเนี่ยออกแบบก่อน ไม่เลยมาหน้างานเลยฮะ อ๋อ ที่มาเจอกัน ใช่ แล้วก็ ไม่อย่างเงี้ยก็เอาอันนี้ปุ๊บแล้วก็ดินสอใส่เลย อ๋อนี่คือสดๆหน้างาน ใช่ครับ เลย สดๆหน้างานเลยแต่ก็ส่งเลฟกันนะเฮ้ยอยากได้ฟอนต์ประมาณนี้ อ่า โอเคผมก็จะรู้อยู่แล้วประมาณ อย่างเมื่อกี้ที่นั่งคุยกันก็คือคุยกันว่าเอ้ย ใช่ครับ เพิ่มตรงนี้สีอย่างนี้ ใช่อย่างเงี้ยเราก็จะสีให้มันลิงก์กับเฟรม ตอนนี้ในศิลปินในบ้านเราเยอะขึ้นหรือน้อยลงกว่าแต่ก่อน ถ้าแนวนี้ ใหม่ๆมาเยอะฮะแต่ก็ล้มหายกันไป คือสุดท้ายอยู่ที่ความอดทนและชื่นชอบมันจริงๆ ต้องอดทนจัดเลยครับ อันนี้เท่ากับว่าพอจากที่รุ่นพี่ว่า แล้วก็ศึกษาแล้วก็เลยชอบ ครับ ก็เลยยาวเลยคันนี้ ใช่ครับชอบพอทำไปเรื่อยๆแล้วแบบมันชอบแบบชอบจริงๆอ่ะชอบมากด้วยว่าแบบแต่ละงานที่ทำแบบบางโปรเจกต์มันก็แบบท้าทายอะครับเราก็อยากทำให้มันดีที่สุด จุดไหนที่แบบมองปุ๊บแล้วจะรู้เลยว่าเป็นผลงานพี่ถ้าสมมติว่าแบบเราเทียบกับคนวาดพินในต่างประเทศอะเอกลักษณ์เด่น สำหรับผมเอกลักษณ์ยังไม่ชัดนะครับ อืม มันเหมือนอย่างเงี้ยครับพี่แบงค์มันเหมือนผมมาเป็นช่างศักดิ์ยุคแรกๆอ่ะ อ่า ผมต้องเป็นทุกอย่างเลยลายญี่ปุ่น ภาพเหมือนไทบอล อ่า ทุกอย่างผมต้องเป็นหมด อ่า แต่ช่างศักดิ์ใหม่ๆเขาจะ คือเฉพาะเลย ผมมินิมอลผมเป็นไทบอลผมเป็นคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ย อ่า แต่ถ้าสมมติว่าบอกว่าโอเคมองในพินแมนแล้วแบบอะไรที่มันเป็นคาแรคเตอร์ชัดๆก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมเขียนงานช่วงโควิดนะครับมันไม่ได้มีงานรถงานอะไรนะ ผมก็จะเขียนอยู่บ้านเป็นเฟรม แล้วก็เราเอางานพินสไตล์ให้เป็นรูปสัตว์นะฮะรูปม้ารูปนกรูปอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือจะเป็นภาพจำของศิลปินในวงการบางส่วนที่เขาเห็นว่าโอเคงานผมเป็นแบบนี้เส้นสโคลเลอร์ม้วนๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะแต่ส่วนใหญ่ถ้าจะดูชัดเจนเนี่ยคือคนที่ดูงานพินบ่อยถึงจะรู้ว่าอันนี้ของ ใช่ คนนี้อันนี้ของคนนี้ ใช่แต่ถ้าสมมติว่าเป็นศิลปินด้วยกันจะดูออกอย่างผมอย่างเงี้ยเห็นงานผมรู้แล้วว่าของใคร Mr. Yman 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 อันนั้น ก็ชัดครับ อันนั้นคือชัด อันนั้นก็คือแทบจะเป็นแบบต้นแบบของเอเชียเลยแบบไม่ใช่เฉพาะญี่ปุ่นนะครับ อ่า เขาเป็นต้นแบบของเอเชียเลย เอเชียเลย ฝั่งทั้งจีนญี่ปุ่นไล่มาเลยถึงไทยลงไปอินโดหมดเลย เรียกว่าเป็นไอดอลของทุกคนเลย ใช่ครับเป็นแบบเป็นมาสเตอร์เลย เวลาการออกแบบบางโปสเตอร์บางงานจะมีกลิ่นอายของไวแมนเสมอเขาทำเอาไว้แบบข้ามไปยากมาก เผื่ออีกหน่อยไม่รู้ว่าจะมีงานแบบไม่ใช่รถไอ้กันอย่างเดียวอาจจะมีประเภทอื่นอะไรอย่างนี้ ใช่ครับ ก็รับไหมรับหมดไหม จริงรับแล้วก็มีบ้างนะฮะเดี๋ยวในปีนี้อาจจะเห็นนะครับแต่ก็กำลังหาวิธีเอาลงให้มัน ไม่ใช่ ดูไม่ขัดเขินหน่อย ไม่ดูไม่อเมริกันเกินไป ใช่ครับ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ครับ I keep your shadow flat under my bed in the paper moon static. Come back, come back. โอ้ย
วันนี้อากาศร้อนสุดๆไปเลยครับ ก็มาตามโปรเจกต์ที่จะเตรียมลุย Bangkok Hot Rod โปรเจกต์แรกก็เป็นของพี่กุ๊กเลยครับ คันนี้ตอนเสร็จผมว่าน่าจะสวยมากๆถ้าเกิดตามไม่ทันก็ไปเจอที่งานเลยครับ ให้มาดูตอนผลลัพธ์ว่าคันนี้จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวถ้าเรามีเวลาก็อาจจะไปดูฝั่งมอเตอร์ไซค์บ้างผู้พี่มาร์กเนี่ยพี่มาร์กก็น่าจะปั้นพวกรถมอเตอร์ไซค์อยู่หลายคัน หลักๆที่เราคุยกับพี่กุ๊กเนาะการที่เราจะปั้นรถพวกเนี้ยการที่จะปั้นรถโชว์เนี่ยหรือรถอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องวางแผนดีๆไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนที่ลุงของเรา4 ปีก็ยังไม่เสร็จสักทีครับวันนี้น่าจะอีกยาวๆเพราะว่าพี่เสือของเราก็ต้องเพ้นท์ทั้งคันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะแบบทำพวกนี้พี่กุ๊กบอกว่ามันต้องเอาเครื่องใส่ไปทำฟิตเมนต์ทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วถึงจะรื้อออกแล้วก็ค่อยมาทำสีครับ แล้วก็ห้ามมีมิดเยอะถ้ามีมิดเยอะแก้เยอะมันจะไม่ทันเอาไอกระบะพี่ไม่ได้สูงต่ำไม่ได้ต่ำอย่างนี้ใช่ไหมมันจะพอดีตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวกลัวลากไปนี่แล้วไม่มีต่อหมดเส้นอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเสียวอยู่เพราะเดี๋ยวถ้าลากไปนี่ปุ๊บและอันเนี้ยมันไม่ต่อไม่ได้อ่ะอันนี้วุ่นเลยก็เลยเนี่ยพี่กุ๊กเราดูก่อนนะเพราะผมดูระยะมันไม่แน่ใจเลยพอมันไม่มีกระบะมามันก็คุยกันไอ้นี่เหมือนกันนะพี่ใช่ คือพอมันไม่ได้ครบทุกชิ้นนะเนาะ มันมีนะของอเมริกาเจ้าของเป็นผู้หญิงเป็นไมตี้แต่นั้นก็คือเป็นเครื่องเบนซิน2 TR มั้งไม่มีกระบะข้างหลังเป็นระบบไฮดรอลิกไปโชว์ด้วนๆเลยใช่โอ้โหหายล้วนเลยอันนั้นก็ทำแล้วโอ้โห สุดล้ำเหมือนกันแต่ทีนี้พอไม่มีกระบะมันดูไม่สวยไงมันดูขาดๆไปเนาะเดี๋ยวมาขอมีซะหน่อยใช่แต่ถ้าจริงๆถ้ากระบะมันเสร็จแล้วมันมาต่ออย่างนี้มันจะง่ายกว่าไหมพี่หมายถึงว่าเวลาเพ้นท์อย่างเงี้ยใช่ อันนี้ต้องจินตนาการด้วยหน่อยนึงใช่คือด้วยความที่มันยากตรงที่ว่าลายที่เราจะมาต่อไงถ้าเราทำลายใหญ่คือจบเลยถ้ามาไม่พร้อมกันอ่ะแค่ที่พี่กุ๊กสมมติคันนี้สั่นไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยสั่นนี้นะแต่แม่งวิ่งลงอันนู้นมีวิ่งลงวิ่งอะไรไม่มีนะตรงนะยาวเลยเป็นอ้อมตรงข้างท้ายเลยจนถึงฝาท้ายเลยไม่มีลงอันนี้ที่มันลงเพราะว่ามันลงให้รับกับหัวนี่ไงครับหัวที่มันเทลงมาครับเพราะถ้าเกิดว่ามันตรงไปเลยมันไม่นี่ก็ดีเลยมันก็พาดมาบนมุมนี้เลยแต่ต่อให้มันเลื่อนขึ้นลงได้ยังไงก็ต้องยึดกับอันนี้อยู่ดีอันนี้ก็ต้องชนเสมอกันถูกไหมใช่ยังไงเวลาเขาจัดทรงรถเขาจะยึดเอาสันนี้เป็นหลักครับประตูนี้สันนี้เป็นหลักที่กระบะก็เหมือนกันมันมีสันนี้ไว้เหมือนกันแล้วทีเนี้ยถ้าเราได้ตรงนี้เป็นเกณฑ์ปุ๊บเนี่ยนะไอตัวกระบะของผมมันสามารถจะปรับขึ้นลงได้นิดนึงขยับได้ถูกไหมฮะไม่เป็นนิดเก่าขนาดไหนก็ได้แต่เดี๋ยวปรับขึ้นลงสันก็ไม่ตรงกันอีกตรงสิตรงใช่ไหมฮะสมมติว่าตอนมาวางสันเนี่ยมันไม่ตรงกันสมมติวางปุ๊บเนี่ยแปะในตำแหน่งที่มันควรจะวางของมันเนี่ยโดยที่ไม่มีลูกยางอะไรมารองเงี้ยมันอาจจะเหลื่อมมาอยู่หน่อยนึงเราก็หาอะไรรองปุ๊บให้มันเสมอสันโอเคลายที่เราเขียนไปก็คือตรงนะเพราะเรามีสันที่เป็นเกณฑ์แล้วไงแต่ตรงเนี้ยที่เราดึงแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงนู่นนี่นั่นเพราะว่ามันไม่มีสันให้เรายึดใช่เพราะฉะนั้นเราก็วัดจากตรงนี้นี้เป็นเกณฑ์ผมว่าจากตรงนี้35 เซนมองด้วยตาของตลับเมตรวัดแน่จริงเลยอันนี้38นะพี่อันนี้ตรงสันปลายมันมีความงัดนิดนึงแล้วนะถ้ามองจากหมายถึงที่ใช่ไหมใช่ครับมันมีความงัดนิดนึงเหมือนแตะตรงนี้ก่อนเอาแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะพี่ประมาณ36 35.9 36ประมาณนะพี่38.2อย่างเงี้ยเขามีความแบบมันบีบเหมือนมันบีบลงมาไงฮะแล้วอันเนี้ยมันก็ค่อยๆแบบงัดขึ้นมานิดนึงซึ่งผมมั่นใจเลยยังไงก็ไม่ตรงผมมั่นใจเลยอันนี้ผมมั่นใจมากแล้วมันเลี้ยวลงมันเลี้ยวลงมาด้วยปกติส่วนใหญ่จะพาไปดูแต่พวกงานประกอบเครื่องประกอบช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยนะทำรถแข่งอันนี้เป็นงานรถกับศิลปะมารวมกันเหมือนจะง่ายนะ
ไม่ง่ายนะครับ โดยเฉพาะของแบบเหมือนเสร็จไม่พร้อมกันนะความยากคือลูกกระบะมันยังไม่มาไง มันต้องมีการจินตนาการกันเกิดขึ้น เดี๋ยวมันจะเบี้ยวไง เพราะว่ามันจะเป็นการวาดยาว เวลาที่เราเขียนอะ ครับ เราไม่ต้องไปชิดสันมากไงให้มันห่างสันมา ครับ ประมาณสัก5 มิล โอเค เพราะถ้าเกิดชิดปุ๊บมันจะฟ้องชัดเจนไปหน่อยว่าเลื้อยหรือว่ามันอะไรไง นี่ครั้งแรกเลยที่ตามถ่ายแบบงานศิลปะ ปกติจะประกอบเครื่อง ประกอบช่วงล่างแบบงานเครื่องกลอ่ะ อันนี้ก็ยากอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ครับ ใช่เลื้อยสีสันเนี่ย อ๋อ คืออันนี้มันจะเป็นเส้นยาวใช่ไหมพี่กุ๊ก ใช่ มันก็เลยยากหน่อย ใช่ เนี่ยผมดึงไปนู่นเราดึงไปโดนสับเลยเพราะว่าผมจะเอาให้มันเป็นแนวตรงไปนู่นเลยเพื่อให้ Footprints on the tile. มันแค่ให้เป็นทางอย่างเงี้ยเราไม่ต้องคิด Back. I bit my tongue. มีลายโม้มามีชัวร์อันนี้มีเลย2ฝั่งเลยก็เหมือนลีดด้วยชิปอันเก่าเลย อ๋อลองเอานี้ดึงนะ เหนียวหน่อย อินเตอร์ยืดกว่าพี่เฮ้ยลองมาลองดูผมเชื่อพี่ประเด็นคืองานพิมพ์มันเป็นงานลากเส้นใช่ไหมเนี่ย ใช่ครับ แต่มัน ความสวยงามมันก็คืออยู่ที่ว่าบาลานซ์ซ้ายขวาเท่ากันคือเส้นเท่ากันนะคือสวยเลยแหละ มันเลยยากตรงนี้นี่แหละ ไอ้อย่างเงี้ยพี่โก๊กเดี๋ยวผม เริ่มที่กับประตูก่อน นะฮะ อ่ะ เริ่มที่ประตูคือตรงนี้ใช่ไหมพี่ อ่ะ แปะให้มันลงสันนะ อ่ะ อันนี้ อ่ะเดี๋ยวมาจับ ข้างหน้าไม่ดีเลย อ่ะกดอีกเพราะเดี๋ยวส่วนตรงประตูเราต้องหักลงไง มาครับ Come back. Don't feel like that. Come back. Come back. จากที่ดูนี่ความยากคือข้างรถเลย ใช่ครับ เพราะเราต้องต่อถึงท้ายกระบะ ใช่ครับ แล้วกระบะยังไม่มา ใช่ เรื่องใหญ่ แล้วมันยากอีกนิดตรงที่ไม่มีท้ายกระบะ อันนี้เป็นหนึ่งความท้าทายมันไม่บิดเยอะ ใช่ ไม่น่าเกลียดมันมีความกระดกมันอยู่แล้วนิดนึงยังไงเดี๋ยวผมจะเขียนให้มันดูหยิบๆหน่อย เอ๊ะมันแปลกๆออกกระดาษกาวตรง ดึงเลยอ่ะกาวเลยเป๊ะเลยอ่ะ แต่ 38ก็คือ38หน้าหลังเลยแต่เสือเขียนไม่ตรง ถูกต้อง เน้นงานอาร์ตทิ้งทีแปลงไว้ โอเคมายึดตามนี้นะพี่กุ๊กนะ เราพูดถึงว่าถ้าตัวกระบะตัววางเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนที่ประกอบอะขั้นตอนการประกอบอะสมมติถ้ามันเหลื่อมกันอยู่เนี่ยเส้นไม่ตรงอะ ครับ ตั้งที่กระบะได้ ครับ นี่จากที่ดูนี่ก็คุยแบบสดหน้างานเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ก็ถึงบอกอะมัน ผมทำกับพี่กุ๊กนะครับ ไอ้เรื่องออกแบบนี่ลืมไปเลย โอ อ๋อ เคแหละโยนแบบกันรู้แล้วว่าประมาณคร่าวๆประมาณไหน นี่ฟรีแฮนด์หน้างานเลย ใช่ครับใช่ครับ ความท้าทายของงานก็คือ เวลามาเพ้นท์ในรถเนี่ยแหละ ใช่ครับ เพราะแต่ละคันไม่เหมือนกันเลย ใช่ครับ แต่ถ้าแบบฟิลออกแบบเสื้ออะไรเนี้ยชิลเพราะว่ามันอยู่ในหน้าคอม ใช่ครับ เพราะแต่ละคันเนี่ยร ร ถ ถอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าผมเฮี้ยๆหน่อยไม่เกี่ยวผมปล่อยเบอร์ได้เลยนะ อ๋อ พี่นึกออกว่า เฮ้ย นิดหน่อยเอง ไม่กี่มิลพี่ ในหัวรู้แล้วจับเดียวแน่ไม่เอาไม่เฮี้ยเสียเวลาแต่มันไม่ได้ไง ไม่ได้ห้ามปล่อยผ่านเนี่ยแต่ที่ดูนี่มอไซค์ยังง่ายกว่าปะถ้าอย่างเงี้ยเพราะมอไซค์มันปกติมันต้องเสร็จเป็นคันแล้วอะ โมไซค์เหรอ นี่มันก็ อันนี้พอมันมาไม่พอมันยากเลยนะ ใช่ยากง่ายคนละแบบพี่แต่ว่าม อไซค์มันเล็ก เอามือกันมันเล็กแล้วมันมาร์กจุดโมไซค์มันมาร์กจุดง่ายกว่าเยอะเลย อาจารย์เสือบอกว่าเฉพาะเคสพี่คนรู้ใจ รู้มือกันอยู่แล้ว ไม่ง่ายเลยเอาจริงบ้านเราตอนนี้นี่มีทุกอย่าง งานฝีมือ
งานช่างครบกว่าจะจบแต่ละคันนะพี่เนาะ ใช่ครับ เป๊ะไอ้บุ๊ก365เป๊ะเลยใช่ คือหนาวเป๊ะอยู่เรื่องเส้นเรื่องสัน อ๋อเส้นเขาตรงฮะ ได้เส้นแล้วกระดาษพวกว่าตาวกั้นตรงวะเนี่ยวัดนี่โอ้โหความผิดพลาดนี่เป็นมิลลิเซกเลยว่ะ เอ๊ะเหมือนโยนความกดดัน Come back, don't feel like that. Come back. สนุกดีนะ อันนี้เป็นอีกอารมณ์หนึ่งฟิลได้ดูงานศิลปะความยากอยู่ที่บอกครับของมันมาไม่พร้อมกันก็ต้องนิดนึงกะเกงหน่อยแต่เสร็จแล้วคราวนี้ผมว่าหล่อแน่นอน เอาจริงๆก็น่าจะได้ชมอีกทีคือไฟนอลเลยแหละพี่ก็คงเร่งกันทุกวันวันนี้แล้วก็มาตามประมาณหนึ่งให้รู้ว่าเดี๋ยวมีโปรเจกต์อะไรบ้างที่จะขึ้นไปแบงคอกฮอตลอตแล้วก็เราชอบอยู่แล้วเวลาที่แบบมาดูแบบเนี่ยงานแบบเนี้ยดูขั้นตอนเวลาที่เขาออกไอเดียกันกว่าจะรถกว่าจะสวยนะกว่าจะสำเร็จมา1 คันมันไม่ใช่แบบเรื่องง่ายไม่ใช่เงินอย่างเดียวเลยนะเอาจริง อ๋อกระบะมันปิดใช่ไหม มีเรื่องเงินเรื่องไอเดียเรื่องความสามารถเรื่องการวางแผนเยอะมากครับพอไม่มีกระบะมาก็ต้องจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยเปิดรูปตอนประกอบตอนที่ประกอบอยู่อะไรเงี้ย ใช่ หรือย้ายไอ้นี่ไปข้างหลัง โอ้ไม่ใหญ่เลยข้างหลังโล่งๆเสร็จปุ๊บเวลามันมีอะไรเล็กๆน้อยๆมามันดูเลอะเทอะไปแล้ว เข้าใจพี่กุ๊กเลยเพราะว่าตอนนี้มันกำลังเต็มกำลังสวยเลยนะ ใช่ ถ้าจะไปย่อให้เล็กกลายเป็นเดี๋ยวมันจะไม่สวยอีก หรือไม่ก็ต้องหาลายเนี้ยไหลมาไอ้ฟอนต์ตัวนี้เล็กได้ไม่เป็นไร ครับ หาลายที่มันไหลมาให้มันรับแกนนี้ไป ครับได้ก็ย่อเล็กลงได้พี่ห่างตั้งแต่ที่ ไม่ได้พี่ไม่ได้ ดึงมุมนิดหน่อย ได้มันไม่ใช่ iPad เลยไม่ได้ก็เล่นฟรีแฮนด์กันอย่างนี้แล้วฟรีแล้วเสร็จแล้วด้วย ประเด็นพี่กุ๊กดูนะ วิธีแก้มันได้ประมาณนี้พี่อย่างนี้นะ เอากระดาษกาวสีขาวแปะไปเลย โอเคแล้วอะไรไม่ว่านี่ว่าตั้งแต่ผมมาแล้ว ได้อยู่เอา C กับ L ให้มันอ้วนกว่านี้หน่อยห้ามเกินตรงนี้ถูกต้องไหมพี่ นี่คืออารมณ์ว่ากูจะเอาอ่ะ เริ่มดื้อดื้อแล้วอ๋อ เป็นลอกทิ้งก็ไม่ยากหรอกนะแล้วมัน ล็อกทิ้งมันหลายชั่วโมงเลยนะพี่ มันเสียคุณค่าทางจิตใจแหมฝากเขียนไว้แล้ว ก็นี่ว่าตั้งแต่มันไม่เสียหรอกพี่มันแค่ใช้เวลา ก็นี่ว่าตั้งแต่ผมมาคุณค่าผมไม่ค่อยซีตอนนี้ เดี๋ยวไหลไปดึกแน่นอนนิดหน่อยก็เปลี่ยนแผนอันนี้ไปพรุ่งนี้ได้นะพี่วันนี้ผมเดินเส้นจบก็จบนะฮะเพราะยังไงเราคุยไว้2 วันอยู่แล้วพรุ่งนี้มีเวลาให้พี่พรุ่งนี้ผมได้ทำแค่นี้เอาสิก็จะได้โชว์ผลงานปั่น ไม่อันนี้ก็อันนี้ทำพรุ่งนี้ไงใช่ไหมเอาเล็กลงหรือพี่จะเอาไซส์นี้เอาแบบนี้เลย นี่ไงไซส์นี่ไงเราแค่ขยับนิดเดียวเองแล้วไอ้ห่างแล้ววัน นึ นี้ กว่าพี่อยากได้เอาใหม่เลย ไม่ใช่ โอเคเอางั้นได้เลย ไม่ต่าง อย่าเกาหัวดิมันดูไม่ค่อยมั่นใจไงไม่รู้เฮ้ยผมว่าโอเคสวยออกมาไงก็สวยได้เลยนะครับ ได้อยู่ผมว่ามันไม่ค่อยต่างใช่ถ้าเราไม่เห็นอันที่แล้ว อันนี้จะดูปกติเลยใช่ผมว่าใช่สรุปพี่นี่กินมาขึ้นอ๋อถ้ากระบะกินไปขึ้นมีจบเลยนะช่างแม่งกันนะพี่นะขับผิดหมดเลยผมทำงานกับพี่หลายรอบแล้วผมรู้ทำไมคิดว่ากินขวาไปเหรอพี่ผมวัดเลยวัดก่อนแล้วนี่ถ้าเหลื่อมนิดเดียวมันเอาตัวนี้มาหลอกใช่ถูกต้องนี่36เส้นเดียวหยวนๆนะเส้นเดียวเดี๋ยวผมเพิ่มให้หน่อยเดี๋ยวเพิ่มปุ๊บไปนิดหน่อยงั้นเดี๋ยวปั่นเงินไปเลยคืออะไรนะพี่ปั่นเงินอย่างเงี้ยครับเนี่ยเหมือนตรงข้างคัสซีที่เป็นแบบว่า
มือนปีซึมอะ อ๋อ ให้วนๆ ผมก็อะไรจะถามว่ามันคืออะไร เพราะเพจมันจะไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมอ๋อเรียกปั่นเงิน แล้วมันเลือกได้ทุกสีเลยเหรอครับ ก็อยู่ที่เราพ่นสีอะไรลงไป มันเป็นพ่นเหรอครับ ใช่ครับหมุนแปะแผ่นเงินเสร็จไอ้สีชมพูที่เป็นเศษๆเป็นสีแคนดี้ อ่า ก็เลือกได้ตามชอบเลย อ๋อ ว่ามันมีแคนดี้เฉดไหนบ้าง แสดงว่านี่ต้องหลายเทคนิคเนี่ยไม่ใช่ผู้กันอย่างเดียว ใช่ความจริงมันจะมีล้ำกว่านี้อีก แต่ก็แหละมันเวลาไม่ทันจริงๆ ก็อย่างที่บอกมันไม่ทัน ใช่คือมันต้องใช้งานแอร์บัตมาช่วยด้วยอะไรประมาณเนี้ย แต่ใช้เวลาเยอะเลย ใช่ ขนาดแค่นี้ยัง เป็นแบบดูซ้อนกันแล้วมีเงา ใช่ มีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่อันนี้แค่เฟสนะ อ่า บนเฟสคือปกติโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นสีอย่างเงี้ย อ่า ก็คือพ่นทั้งหมดเลย อ่า จริงๆ พี่ทำสีแล้วก็ให้เขามาทำเพนท์ของก็ได้เครื่องที่หลังกัน เพราะจะใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ย แต่ละขั้นตอนเนี่ย มันใช้เวลาตรง ทะเลาะกันเนี่ยแหละ แชร์ไอเดียกัน อ่า ผมอาจจะรู้เวลาคุยกับพี่กุ๊กว่า ถ้าผมได้ไอเดียแล้วเราตรงกันปุ๊บผมจะรีบหวดเลยป๊อปไม่รอนะ เดี๋ยวแม่งเปลี่ยน อ๋อ แกก็ฟิลติดๆอ่ะเลยแกก็นั่งตกลงกันใช่ไหมพี่โอเค อ๋อ เดี๋ยวนี้มิดมาใหม่อีกไม่ได้ แล้วต้องรีบหวดกันเลย ไอเดียแกออกตลอด ยิ่งถ้าเกิดทำงานตอนแรกๆนะโอ้โห แม่งอยากจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยอ่ะ อ๋อ ก็อย่างที่บอกอ่ะ ดูไปคิดไป ใช่ อย่างที่บอกที่เราทำกันตอนแรกนะ ที่รู้สึกว่ามันไม่โอเคคือว่า ครับ ความบาลานซ์อ่ะ ซ้ายขวามันไม่ได้ และยิ่งถ้าเกิดจุดไหนที่เรามองเห็นอย่างเช่นฝากระโปรงหน้าฝาท้ายคือจุดที่เรายืนมองแล้วเห็นเนี่ยเราสามารถเปรียบเทียบซ้ายขวาได้อะถ้าคือธรรมดามนยากเป็นเรื่องที่ยากมากการเขียนเนี่ยที่ซ้ายกับขวามันเท่ากันนะแม้แต่วาดภาพตาคนสองข้างยังไม่เท่ากันเลย พี่ไม่ต้องอะไรหรอก จัดฟิตเมนต์ยังยากเลย ใช่ ถ้ามันอยู่คนละฝั่งเนี่ยอย่างฝั่งซ้ายนู่นฝั่งขวาอยู่คนละฝั่งเนี่ยยังมองยากนะ มันต้องละเอียดมากต้องแบบว่าโอ้โหถ้าจะให้ขนาดนั้นเลยก็ต้องเอาไม้บรรทัดวัดนี่ก็เกือบแล้วนะ นี่ก็วัดกันทุกจุดแล้วนะเนี่ย ก็คือที่เราวัดเนี่ยเพื่อป้องกันไอ้คนพวกนี้ไง อ๋อ ที่จะคอยดู เช็คเหรอ คอยเช็คอะไรประมาณนั้นอ่ะ เฮ้ยพี่ ตำรวจคัสต อ๋ อ อ ม ตำรวจคัสตอมอ๋อ สายตรวจคัสตอม เส้นเบี้ยวอ่ะพี่ แหมตรงนี้น่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้ ผมว่าไปดูงานเหมือนพี่กุ๊กเวลาพี่กุ๊กไปดูงานนะผมก็ไปดูงานผมก็จะชอบเป็นสายตรวจงาน เอาเป็นสายตรวจเหรอ เราอยากรู้ว่าเลเวลเราห่างกับเขาเยอะไหมผมก็จะคอยเช็คดูเฮ้ยไกลๆกันนี่หว่า คือ ใช่ คืองานมือครับบางทีมันจะมีโอเคเออร์เลอร์เข้าใจได้ แต่ต้องไม่เออร์เลอร์จนเกินไป อ๋อ เนี่ยนะงานพวกนี้ถามว่าที่เราเก็บรายละเอียดเนี่ย เราก็ดูอย่างที่เราไปดูงานไปเมืองนอกไปอะไรที่เราไปดูมาเนี่ยเราก็มาเปรียบเทียบกับศักยภาพของคนในบ้านเราแล้วก็ตัวเราว่าที่ไหนจะทำให้กับเราแบบนี้ได้บ้างเลยถ้ามันมีที่ทำอ่ะผมว่ายังไงก็เหมือนหรืออาจจะเหนือกว่าด้วยถ้าเราแบบว่าใส่ใจในรายละเอียดหน่อยนะว่าได้ยังไงได้ไอ้พวกนี้ผมว่าใครก็ทำได้เคยเห็นแล้วพี่กุ๊กทำแบบนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วรู้ที่ทำทุกวันนี้นะทำรถกันเนี่ยก็แทบจะไปทำที่เดียวกับผมแล้วมั้ง คุยไอเดียเสร็จแล้วต้องรีบผลแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนใจอีก อันนี้ไม่เปลี่ยนแล้วแน่นอนครับ อ๋ออันนี้ไม่เป็นไร ใช้ผู้กันทากาวแล้วก็แปะทองเลยไอ้พวกนั้นเหนือชั้นแล้วคือมันสามารถมองภาพมองทุกอย่างอ่ะผ่านในกาวใสๆนั้นได้อ่ะของเราเนี่ยที่ทำมาเขียนอย่างเงี้ยเห็นไหมเราดูว่าซ้ายขวาไม่บาลานซ์เรายังสั่งปรับได้ บนล่างสูงต่ำเรายังพอแก้ไขได้ นี่ถ้าเทคนิคบอกที่บอกว่าตัดเป็นติ๊กเกอร์มาแล้วแปะเนี่ย ถ้า ยิ่งง่าย เมื่อกี้คือจบแต่ถ้าแบบเมื่อกี้คือจบเลยนะ ใช่ พอเราตัดติ๊กเกอร์มาแล้วอะ ถ้าแต่ติ๊กเกอร์ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ลอกข้างหลังแล้วยังเลื่อนที่จะไอ้นี่ได้เนี่ยมันก็ยังมีโอกาสให้เราเลื่อนได้นอกจากว่าตัวมันจะใหญ่เกินเฟรมมันคือมันก็จบแล้วเราก็ต้องตัดใหม่ แต่อันนี้ฟรีแฮนด์ยังดีอย่างตรงที่ว่า ใช่ เราคุยกันตรงเนี้ยแล้วแก้ได้เลย ใช่ แต่ถ้าสติกเกอร์คือถ้าเรามั่นใจว่าจุดเนี้ยมันไม่ต้องแก้อะไรอย่างนั้นนะอันนี้คือเล็ดดี เพ ก ราะ ว่า เวลาอย่างที่เสือทำอะถ้าเกิดทำผ่าน iPad อะเสือก็จะถ่ายพื้นที่บริเวณที่จะทำอะถ่ายไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาแบบอะลงไปวางเหมือนทำเสื้อเป็นเสื้อ แล้วก็วางแบบวางอะไรประมาณนั้นนะจับว่าจะต้องอยู่อะไรยังไงตรงไหนก็คือมันก็จะอยู่ในนั้นเลยเวลาสกรีนออกมาก็อยู่ตรงพื้นที่ตรงนั้นเลย อันนี้เราก็แก้ไขแค่เล็กๆน้อยๆที่มัน ใช่ ไอ้นี่ไป
แต่ละอย่างดูต้องใช้เวลาและสมาธิมากเงินนะครับ กว่าที่จะสั่งสมประสบการณ์มีฝีมือขนาดนี้ก็สุดยอดไปเลยนะครับปกติเราก็เคยเห็นที่พี่เสือเขาวาดอยู่ตามงานนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นเขาร่วมโปรเจกต์ในการสร้างรถขึ้นประกวดครั้งแรกเหมือนกันแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักแนว Pinstripe นะครับเพราะว่ามันจะไปอยู่ในพวกกลุ่มงานพวกแบบรถแบบแนว Hot Rod แนว Chopper แล้วก็ Low Rider เป็นหลักนะครับจริงๆแนวนี้มันมาตั้งแต่ในยุคนู่นเลยครับ1950จุดเริ่มต้นหลักๆก็ศิลปินอย่างคุณวอนดัชนะครับวอนดัชก็ที่ทำเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์เสื้อผ้าวอนดัชนั่นแหละอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นเพราะแบบวาดในพวกรถฮอตลอดรถอะไรอย่างเงี้ยในสมัยตั้งแต่ยุคนู้นเลยนะครับหลักๆมันก็คือการวาดเนี่ยวาดเส้นด้วยผู้กันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นงานฟรีแฮนด์เป็นหลักนะครับก็คือจะใช้ความสามารถของศิลปินแต่ละท่านเนี่ยวาดให้มันสมมาตรนั่นเองความยากคือความสมมาตรตวัดให้มันสวยงามอะไรประมาณนี้นะครับในไทยก็อย่างที่คุยกับพี่เสือก็ศิลปินแนวประมาณนี้น่าจะมีไม่เยอะนะครับในเอเชียก็จริงๆผมว่าก็ไม่น่าเยอะหรอกซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งศิลปะที่มาอยู่กับรถแล้วลงตัวมากๆเลยนะครับคือหลังๆอ่ะก็จะไม่ได้ไปอยู่ในรถอย่างเดียวด้วยไปอยู่ในพวกหมวกกันน็อกนะครับหมวกกันน็อกพวกพี่เสืออย่างพี่เสือเนี่ยแกก็เริ่มวาดหมวกกันน็อกบ้างวาดแผ่นสเก็ตบอร์ดบ้างนะครับมันแตกแขนงไปเยอะพอสมควรอยู่ในลายเสื้อบ้างนะครับนี่ซึ่งจริงๆผมก็มีคุยกับพี่เสือไม่แน่นะครับอาจจะมีลายสักลายหนึ่งที่แบบได้อารมณ์พวกนี้เพราะว่าผมก็อยากจะซื้อผลงานศิลปะเหมือนกันคืออันนี้มันคืองานศิลปะเราก็เริ่มอยากที่จะซื้องานศิลปะมาอยู่ในอาจจะอยู่ในเสื้อเรานะครับถ้าเกิดว่าทำออกมาก็ฝากสนับสนุนเขาด้วยแล้วกัน เพราะว่าก็หนึ่งเลยแล้วก็ได้โชว์เนี่ยครับศิลปินในประเทศไทยคือบ้านเราไม่ใช่เก่งเฉพาะแค่งานช่างนะครับงานศิลปะบ้านเราก็ไม่ธรรมดาด้วยซึ่งพวกงานพิมพ์เนี่ยหลักๆเนี่ยอุปกรณ์จากที่คุยกับพี่เสือเนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะครับอย่างผู้กันเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าเหมือนเขาเรียกว่านะเป็นเหมือนผู้กันแบบผู้กันซับเฉพาะสำหรับการวาดพิมพ์เลยมันจะเป็นปลายแหลมๆนะครับแล้วก็จะอุ้มสีมากกว่าเวลาที่เราลากเส้นเนี่ยเส้นมันจะสีมันจะไม่ขาดสีมันจะเงาฉ่ำแล้วก็สวยงามครับก็ต้องเป็นอุปกรณ์เฉพาะที่พี่เสือเขาบอกว่าเขาต้องสั่งจากอเมริกามาเกือบหมดเลย Come back, don't feel like that. Come back, I keep your shadow flat under my bed in the paper moon static. Come back, don't leave me with this cry. Bus stop by this store. อันนี้ไม่เป็นกาวครับหรือว่าอะไร เป็นกาวไว้สำหรับปิดทองโดยเฉพาะเลยครับมันโดยเฉพาะอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นกาวอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนพวกกาวปิดทองพระครับ ก็เรียกว่ากาวอะไรง่ายๆ ใช่แต่มันจะเป็นแห้งชาแล้วมันจะมีเนื้อนิดนึงมันทำให้เราเทคนิคการหมุนเงินมันทำได้ครับ อันนี้เป็นเทคนิคใช่ไหมครับ ใช่ครับใช่ ทุกส่วนนี้ใช้เวลาหมดเลยเพราะกว่าจะลอกเขาเรียกนะไม่ใช่ติ๊กเกอร์เลย เทปออก เทปออกกว่าจะทากาว ใช่ครับ กว่าจะรอกาวเขาต้องรอกาวเซต รอกาวเซ็ตเดี๋ยวปิดเงิน ปิดเงินเสร็จหมุนแล้วค่อยเพ้นท์อีกทีหนึ่ง ใช่ทีนี้โปรเซสถึงพรุ่งนี้แน่นอนแต่ไม่เป็นไรเราเผื่อมา2 วันอยู่แล้ว ยากสุดคืออันนี้ป่ะครับหรือว่าจริงๆก็เหมือนกันน่าจะ สุดจริงๆคือเส้นนี้ครับ เส้นประตูใช่ไหมครับ เส้นไหนยากสุด แต่เส้นประตูนี่น่าจะเป็นพรุ่งนี้แล้วดูทรง เส้นประตูไม่ผมว่าจริงๆผมอยากได้แสงพอๆเหมือนแบบแสงมันต้องแบบไม่ใช่แสงอย่างเงี้ยแบบถ้าแสงน้อยๆบางทีมัน เห็นชัดกว่าอย่างเงี้ย มันดีแสงเยอะๆดีกว่าครับ แสงเยอะๆดีกว่าก็ต้องเป็นกลางวัน ใช่ครับใช่ครับ อ๋อ แต่เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนถ้าสมมติว่ามันขีดได้เลยก็เอา เพราะบางทีมันหลอกตามันมีเงามาหลอกตาอย่างนี้ใช่ไหมนี่ของพี่กุ๊กเรารอแสงตกนี่เอง อ๋อรอพระอาทิตย์ลงแล้วค่อยลุยเหรอพี่ ใช่เวลาพี่กุ๊กถึงตอนตี 3
ซึ่งคนเวลากับผมคนละเวลากับผม ออกคนละเวลากันเหรอ โอ้นี่พอแสงลงปุ๊บลุยงานนั้นดีอากาศร้อนแล้วไม่เอานะ อันนี้ของเพิ่งมาหรือว่ามาอยู่แล้ว เพิ่งมาเมื่อกี้ครับ อ๋อเพิ่งมาเมื่อกี้คือเพิ่งชุบเสร็จเลย ใช่วีโวที่มาส่งเมื่อกี้ ก็เลยเดี๋ยวนั่งประกอบเครื่องรอไปเลย ใช่รอเสียหมุนด้วยอะไรด้วย นี่ชุบกันเกือบทุกอันเลยไหมเนี่ยอย่างใดนี้มันชุบนี่เราต้องแกะออกวะพี่ ใช่ต้องแกะครับ Don't leave me with this cry. Bus stop by the store still knows your lighter lap. Wet footprints on the tile from the rain you brought back. กินเหล้าขาวอะครับ เครียดดิ สีเหมือนกันด้วยอุ้ยเกือบแล้ว มือสั่นเลย ถ้าผมกลับไปรองเท้าผมสีชมพูก็ต้องสีชมพู เมื่อกี้ผมใจหายเหมือนกันนะ ใช่ กลัวแล้วปุ๊กเลย อ๋อ เรียบร้อยเลยนะ ขัดสนุกเลยนะ มาวุ่นเลยฮะ นี่ไม่เป็นไรร่องรอยศิลปะอยู่แล้วผู้กันเฉพาะ ใช่ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ แม็กบลัชเป็นซอสบลัชผู้กันดาบ อ๋อสวอตบาร์ ใช่ครับ เป็นผู้กันดาบ เอาเวลาลากเส้นตรงๆยาวๆก็อีกแบบหนึ่ง อืม เขียนลายที่เป็นกราฟิกก็อีกแบบ อีกแบบหนึ่งอ๋อนี่ครึ่งชั่วโมงอ่ะ ใช่ครับ อ๋อเมื่อกี้นาฬิกาปลุกคือครบครึ่งชั่วโมงพอดีนี่ครับอ๋อฟิลเหมือนปิดทองพระเลยอ่ะ ใช่ครับใช่ครับ แต่จากทองเป็นเงินแทนอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับจริงๆเทคนิคเดียวเลยครับ แค่เรื่องเวลากับเรื่องแมทเทียลมันต่างกันนิดหน่อย ต่างกันนิดหน่อย ใช่ แต่ละขั้นตอนนี่ใช้เวลาทั้งนั้นเลยนะ ใช่ครับใช่ครับ ต้องเป็นคนใจเย็นมาก เคยแบบเหมือนว่าเฮ้ยเร็วกว่านี้อะไรอย่างนี้พัง พัง เราต้องค่อยๆของเราได้ ใช่ครับก็ทั้งวันนะครับแสงเข้าข้างหลัง ผมจะเขียนรูปเงาเราแม่งโถม บัง นี่เลย อ๋อเข้าใจแล้วอย่างนี้มันก็ต้องแบบ ถ้ามันเคลียร์แบบส่องทุกทิศทุกทางเนี้ยโอเค ใช่ครับ ตอนแรกที่คุยกันเห็นบอกว่าบางงานนี่ต้องไปเช่าคาแคร์เลยอะ ใช่ครับ ที่เขาแบบงานดีเทลลิ่งอ่ะ ใช่ครับอันนั้นเซฟเลย เพราะเนี่ยเห็นไหมเงาข้างหลังไม่มีข้างหลังเนี่ยมืดเลย ครับ แล้วก็ แล้วก็พยายามทำให้มันอยู่แบบพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินให้ อ๋อ ไม่งั้นก็โอเคแบ่งเป็น2 วันเลย แบ่งเป็น2 วันดีกว่า ก็คือพวกนี้ต้องทำกลางวันดีที่สุด ใช่ครับ อ๋อเออ แต่อย่างงี้มันเป็นขั้นตอนที่ไม่ต้อง ขนาดนั้น แค่แปะลงไป อ่า ปล่อย แต่ถ้าไอ้วาดเส้นเนี่ยไม่ได้เลย ๆไม่ได้เลย เออเนี่ยเพราะอย่างนี้ประตูนี่ก็เงาพาดมาครึ่งแล้ว ใช่ครับ พี่กุ๊กจะติดไฟให้ทั้งอู่ก็ใช้เรื่องเลย 2 ปีทำมาครั้งหนึ่งเงี้ย จะเป็นการสิ้นเปลืองเกินไป เออค่าชุบนี่ก็อ่วมแล้ว แสนกว่าแล้ว แค่ค่าชุบอะนะ ใช่ 100,000 กว่าแล้วเหรอนี่ชุบยันยอยเลยชุบจุด เห็นไม่รู้ชุบไว้ก่อน ตอนนี้ ดีเทลต้องแน่น มันเป็นคุณค่าทางจิตใจ Can hold you in your perfume on the sleeve, like a ghost I let begin. And I try to sleep. อ๋อเข้าใจแล้วเป็นไงนะพอแสงมันเฟดแล้วมันจะมองยาก เดี๋ยวพี่เสือก็เดินเส้นรอไว้เฉยๆก่อน แล้วก็แสงเคลียร์ๆก็ค่อยมาเก็บเพิ่มเติม ฝั่งนี้ก็ประกอบเครื่องขั้นตอนอะไรบดอย่างนี้เหรอ ใช่ครับ เอาไอ้ตัวเนี้ยพี่แบบมันเป็นเหมือนกระดาษทรายเบอร์ 3,000 นะครับ อ๋อเป็นกระดาษทรายอ่ะเนี่ย ใช่ครับใช่ครับ ตอนแรกนึกว่าฟองน้ำ ผิวมันเป็นกระดาษทรายนะ อ๋อ
เป็นกระดาษทราย เบอร์ละเอียด เบอร์ละเอียด ใช่ แล้วก็หมุนบิดเข้าไปให้ ใช่ มัน ครับ เป็นลายโอเคดูแล้วทุกอย่างคือสั่งหมด บ้านเราไม่มีสักอย่างอ๋อแล้วพอเวลาเสร็จมันก็จะเป็นเหมือนไอ้ตรงพัดซีข้างบน ใช่ฮะก็จะเป็นวิง อ๋อเพราะสุดท้ายเดี๋ยวเราต้องแอร์บัต ชมพูอีกทีนึง อ๋อแอร์บัตสีชมพูเข้าไป ใช่ครับ แล้วก็ค่อยเพ้นท์ตัดขอบ ใช่ครับ อ๋อเข้าใจแล้วนี่คือเทคนิคถ้าทำอย่างนี้นั่งคันตายเลย ไม่ตายพี่ถ้ามีเวลา อ๋อโอเคอ๋อโอเคใช่กันมันใช้เวลามากเลยเนี่ย มันข้ามไม่ได้เลยพี่แบงค์ ส่วนใหญ่มันจะทำเฉพาะไอ้พวกเส้นหนาใช่ไหมที่ไม่ ครับ แล้วก็ตัวหนังสือ ครับ ทำกับรถกับออกแบบกราฟิกในคอมนี่คนละแบบเลยนะเนี่ย ครับ เวลาผมออกแบบผมก็จะรู้ว่า ผมเลเวลผมถึงได้แค่ไหน ผมก็จะออกแบบที่ผมทำได้ แล้วพอเสร็จมามันจะเป็นแบบเนี้ยครับ เป็นสีชมพู แล้วก็ใช้ผู้กันตัดขอบมันก็จะสวย เราเห็นแต่ตอนมันสวยนะ แต่เพิ่งเห็นขั้นตอนการทำมันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็พอบดแล้วมันก็จะเป็นท่านี้ แล้วเดี๋ยวเราก็พี่ค่อยมาเพ้นท์พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ตัดเส้นก็จบแล้ว แอร์บัต รุ่นแกะนี่เรียบร้อย บดเงิน แล้วถ้าเป็นสีทองมันมีไหมมีคนทำสีทองไหม มีครับมีครับ อ๋อมีเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วแต่เราเลย ใช่ครับ แต่ส่วนใหญ่จะนิยมใช้สีเงิน เพราะว่ามัน เวลาไปบัดง่ายกว่า ใช่ครับ มันเล่นสีได้ เพราะถ้าทองมันจะเล่นยากใช่ไหมเพราะมันพื้นสีอ่อนเราจะเพ้นท์เต็มก็ได้หรือจะเล่นเฉดก็ได้อะไรอย่างงี้ ใช่ ใช่ไหม ครับ ไม่เท่ว่ะอันนี่ก็สินเหมือนกัน เพราะว่าตกแต่งอะไรสวยงามเรียบร้อยแล้ว เครื่องดูกุ๊กโอหันชุดใหญ่ วันนี้นี่ถึงตีอะไรเนี่ยพี่ กินข้าวก็กลับบ้านแล้วครับ อ๋อพอดีประมาณนี้พอใช่ไหมวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับโปรเจกต์ L200 Mini Trucking ของพี่กุ๊กนะครับ ถือว่ายังไม่เสร็จดีแต่ก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าติดตามเหมือนกัน คิดว่าตอนเสร็จสวยแน่นอนครับ เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้มาดูการทำงานของฝั่งศิลปะบ้างอย่างมิสเตอร์พินแมนนะครับจานเสือของเราก็บรรเลงเต็มที่แต่วันนี้ไม่เสร็จ ต้องไปต่อพรุ่งนี้เพราะว่าคุยกันแล้วคือจริงๆอ่ะอาจารย์เสือก็ชอบแบบว่าแสงกลางวันมากกว่า มันทำงานแล้วเห็นชัดกว่าอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนี้แสงมันค่อนข้างเฟดก็เลยจบอยู่ท่าประมาณนี้ คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ อาจจะมาอีกสักรอบนึงตอนที่แกจะแบบเอาตัวถังอะลงนะครับไม่รู้ว่าพี่กุ๊กแกจะเสร็จเมื่อไหร่ทันหรือเปล่าแต่ทันอยู่แล้วแหละแต่แบบฉิวเฉียดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าติดตามถ้าไม่ทันก็คงไปเห็นกันในทีตอนงาน Bangkok Hot Lot เลยนะครับก็ถ้าใครอยากเห็นคันนี้ตัวจริงก็ไปงาน Bangkok Hot Lot Custom Show ปีนี้กันได้นะครับเขาไม่ได้จัดทุกปีนะก็จัด2 ปีครั้งครับแล้วปีนี้กรรมการจากต่างประเทศเยอะมากครับน่าไปผมชอบมากปีนี้ก็เอาน้ำส้มไปนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยตอนแรกกะว่าจะไม่เอาไปแต่เขาบอกว่าเอาไปหน่อยครับไปสนุกกันมีมีบูธก็โอเคไปสนุกกันได้แต่เห็นพวกพี่ก็ทำแล้วแบบอายเลยยอมเลย